ในปี 2008 คดีหนึ่งในอินโดนีเซียได้สั่นสะเทือนทั้งประเทศ เมื่อการหายตัวไปของผู้คนหลายรายเริ่มเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยไม่มีใครรู้ว่าพวกเขาหายไปไหน บางคนเป็นคนรู้จัก และบางคนเพิ่งเจอกันได้ไม่นาน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ย้อนรอยข่าวดัง จนกระทั่งวันหนึ่งความจริงที่ถูกซ่อนไว้ใต้พื้นดินในสวนหลังบ้านถูกเปิดเผยออกมาศพจำนวนมากถูกฝังเรียงกันอยู่ในพื้นที่เดียวกัน และวันนี้เราจะพาคุณไปเปิดแฟ้มคดีของเวรี่อิดัมเฮนยันยาฆาตกรต่อเนื่องผู้ลงมือฆาตกรรมเหยื่อมากถึง 11 รายเวรี่อิดัมเฮนยันยาเกิดเมื่อวันที่ 1 กุมภาพันธ์ ปี 1978 ณ จังหวัดชวาตะวันออก เขตจมบัง เขาเติบโตมาในครอบครัวที่เต็มไปด้วยความกดดันและกฎระเบียบที่เคร่งครัด โดยมีคาเซียตุนแม่ของเขาเป็นผู้กุมอำนาจเด็ดขาดภายในบ้าน และเธอเข้มงวดกับลูกๆมาก ขณะที่อามัดมัสกูพ่อของเขาทำงานเป็นพนักงานรักษาความปลอดภัยที่โรงงานน้ำตาลมักจะยอมตามเพื่อเลี่ยงปัญหาเวรี่ถูกส่งเข้าเรียนในโรงเรียนสอนศาสนาอิสลามซึ่งเขาได้รับการศึกษาทางศาสนาอย่างเข้มข้นจนมีภาพลักษณ์เป็นเด็กหนุ่มที่เรียบร้อยและเคร่งครัดในการทำศาสนกิจจนเป็นที่ยอมรับของคนในชุมชนวันหนึ่งเขาได้พบกับเหตุการณ์ที่กลายเป็นจุดเปลี่ยนในความรู้สึกที่มีต่อครอบครัวขณะที่พ่อออกไปทำงานข้างนอกเวรี่บังเอิญเดินเข้าไปในห้องแล้วเห็นแม่ของเขาอยู่กับผู้ชายคนอื่นในลักษณะที่ส่อไปทางชู้สาวเขายืนนิ่งอยู่หน้าประตูด้วยความสับสนและหวาดกลัวก่อนจะถอยออกมาเงียบๆโดยไม่กล้าพูดเรื่องนี้กับใครนอกจากนั้นยังมีอีกเหตุการณ์หนึ่งขณะที่เวรี่เพิ่งกลับจากโรงเรียนและเขากำลังจะไปอาบน้ำเมื่อเปิดประตูห้องน้ำเขาก็เห็นแม่ของตัวเองกำลังอาบน้ำกับลูกเขยเขาตกใจกับสิ่งที่ขัดต่อศีลธรรมที่เขาเรียนรู้มาความลับนี้กลายเป็นภาระหนักอึ้งที่เขาต้องแบกไว้เพียงลำพังและทำให้เขาเริ่มมองแม่ด้วยความรู้สึกรังเกียจที่ปนไปกับการสูญเสียความเชื่อใจเขาสังเกตเห็นว่าแม่มักจะกำชับให้เขาเงียบปากและทำตัวให้เป็นปกติที่สุดเมื่อพ่อกลับมาบ้านการใช้ชีวิตภายใต้การปกครองของแม่ไม่ได้มีเพียงแต่ความลับเรื่องชู้สาวแต่ยังเต็มไปด้วยการลงโทษที่รุนแรงเกินกว่าเหตุทุกครั้งที่เวรี่ทำงานบ้านผิดพลาดหรือไม่ถูกใจแม่เขาจะถูกทุบตีด้วยไม้หรือสิ่งของที่อยู่ใกล้มืออย่างไร้ความปราณีแม่มักจะให้เขารับผิดชอบงานบ้านตั้งแต่การกวาดใบไม้ในสวนกว้างไปจนถึงการขัดถูพื้นบ้านให้สะอาดหมดจดหากพบว่ายังมีร่องรอยความสกปรกเขาจะต้องเผชิญกับพายุอารมณ์ที่รุนแรงจนเขาต้องอยู่อย่างหวาดระแวงตลอดเวลาเขาเรียนรู้ที่จะสังเกตอารมณ์ของแม่จากน้ำเสียงและจังหวะการเดินเพื่อหาทางหนีถีไล่ความกลัวจากการถูกแม่ทำร้ายทั้งจิตใจจึงทำให้เขาต้องเก็บซ่อนความเป็นตัวตนเอาไว้ภายใต้ท่าทางที่สงบเสงี่ยมและปฏิบัติตามกฎเกณฑ์เพื่อให้ตัวเองรอดพ้นจากการลงโทษและรักษาความสงบสุขภายในบ้านเมื่อก้าวเข้าสู่วัยรุ่นเวรี่เริ่มแสดงออกถึงความโดดเด่นในด้านศิลปะและการแสดงอย่างชัดเจนเพื่อแสวงหาพื้นที่ที่เขาสามารถเป็นที่ยอมรับได้เขาเข้าร่วมกิจกรรมการร้องเพลงและการเต้นรำในงานเทศกาลประจำปีของชุมชนและโรงเรียนอยู่เสมอทักษะการเคลื่อนไหวที่อ่อนช้อยและเสียงร้องที่ดึงดูดใจทำให้เขากลายเป็นดาวเด่นในสายตาคนรอบข้างเขาได้รับคำชื่นชมจากผู้ใหญ่หลายคนว่าเป็นเด็กดีที่มีอนาคตไกลความสำเร็จในเวทีท้องถิ่นเป็นแรงผลักดันให้เขาใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่กับการฝึกซ้อมเต้นและร้องเพลงนอกบ้านทำให้เขาเริ่มมีระยะห่างจากบรรยากาศที่น่าอึดอัดในบ้านมากขึ้นในช่วงปลายปี 1990 เวรี่ตัดสินใจเดินทางเข้าสู่กรุงจาการ์ตาเมืองหลวงที่เต็มไปด้วยแสงสีและการแข่งขันเขาตั้งเป้าหมายที่จะเข้าสู่วงการบันเทิงและวงการแฟชั่นเพราะเชื่อว่ารูปร่างหน้าตาของเขาสามารถเป็นใบเบิกทางในการยกระดับฐานะทางสังคมได้เมื่อมาถึงจาการ์ตาเขาได้เริ่มใช้ชื่อใหม่ว่าไรอันเพื่อลบภาพจำของเด็กบ้านนอกและสร้างตัวตนใหม่ที่ดูเป็นชายหนุ่มผู้ทันสมัย
ไรอันพยายามอย่างหนักในการพาตัวเองเข้าไปอยู่ในจุดที่สื่อมวลชนและแมวมองให้ความสนใจ เขาเริ่มรับงานถ่ายแบบนิตยสารผู้ชายและสอนเต้นแอโรบิกฟิตเนสที่ยิม รวมถึงเต้นในคลับดิสโก้ การใช้ชื่อไรอันทำให้เขารู้สึกว่าตนเองมีตัวตนที่เหนือกว่าเดิม และเขามักจะบอกกับคนรู้จักใหม่ๆว่าเขามาจากครอบครัวที่มีฐานะดีในต่างจังหวัดเพื่อสร้างโปรไฟล์ให้ดูน่าเชื่อถือการปรับเปลี่ยนบุคลิกจากการเป็นเด็กเรียบร้อยในต่างจังหวัดกลายมาเป็นหนุ่มเมืองหลวงผู้รักการแต่งตัวทำให้เขาเริ่มได้รับความสนใจจากแวดวงสังคมคนเมืองมากขึ้นในช่วงต้นปี 2000 ไรอันเริ่มขยับฐานะตัวเองเข้าสู่สังคมกลุ่มชายรักชายที่มีรายได้สูงในจาการ์ตาเขาใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับคลับระดับหรูและงานสังสรรค์ส่วนตัวของกลุ่มเพื่อนที่มีฐานะร่ำรวยเพื่อให้กลมกลืนกับสังคมเหล่านี้ไรอันต้องแบกรับภาระค่าใช้จ่ายที่สูงลิบเขาเริ่มใช้สินค้าแบรนด์เนมต่างๆตั้งแต่เสื้อผ้าไปจนถึงน้ำหอมและเครื่องประดับราคาแพงมากมายทุกครั้งที่ปรากฏตัวต่อหน้าสาธารณชนเขาต้องรักษาภาพลักษณ์ของชายหนุ่มผู้ประสบความสำเร็จและมีชีวิตที่สมบูรณ์แบบแต่เบื้องหลังความหรูหรานั้นไรอันต้องเผชิญกับสภาวะทางการเงินที่เริ่มวิกฤตมากขึ้นรายได้จากการทำงานที่ไม่แน่นอนไม่เพียงพอต่อการใช้ชีวิตที่หรูหราเขาเริ่มใช้วิธีหยิบยืมเงินจากเพื่อนฝูงและคนรู้จักโดยอ้างว่าเป็นการลงทุนระยะสั้นในธุรกิจบันเทิงหรือบางครั้งก็อ้างเหตุผลว่าทางบ้านมีปัญหาเร่งด่วนที่ต้องใช้เงินเพื่อขอความเห็นใจภาวะหนี้สินที่สะสมมากขึ้นเรื่อยๆจากทั้งหนี้บัตรเครดิตและการกู้ยืมส่วนตัวเริ่มทำให้เขารู้สึกไม่มั่นคงในตำแหน่งทางสังคมของเขาเองแต่เขาก็ยังคงเลือกที่จะใช้จ่ายเงินอย่างสุรุ่ยสุร่ายต่อไปเพื่อไม่ให้ใครดูถูกหรือสงสัยในฐานะที่แท้จริงความกดดันจากการพยายามรักษาภาพลักษณ์ที่จอมปลอมนี้กลายเป็นภาระหนักที่เขาต้องแบกไว้เพียงลำพังแม้จะใช้เวลาส่วนใหญ่ทำงานอยู่ในจาการ์ตาแต่ไรอันมักจะเดินทางกลับมายังบ้านเกิดอยู่เสมอเขาใช้เงินทุนจากน้ำพักน้ำแรงมาสร้างห้องส่วนตัวที่มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันแยกออกจากตัวบ้านหลักของพ่อแม่ห้องนี้ถูกออกแบบมาเพื่อความเงียบสงบและมีความเป็นส่วนตัวที่เชื่อมตรงกับพื้นที่สวนหลังบ้านที่เขาให้ความสำคัญเป็นพิเศษแต่เดิมที่เคยรกร้างเริ่มถูกเขาจัดการทีละนิดด้วยการสร้างแนวรั้วไม้และปลูกไม้ประดับบดบังสายตาคนภายนอกให้มิดชิดกว่าเดิมโดยอ้างว่าต้องการปลูกพืชผักสวนครัวสภาพแวดล้อมที่เคยรื่นรมในอดีตเริ่มเปลี่ยนเป็นพื้นที่ที่มีความลึกลับและเข้าถึงยากห่างไกลจากสายตาของเพื่อนบ้านที่อยู่รายรอบถึงชีวิตในจาการ์ตาเขาจะมีความทะเยอทะยานแต่ไรอันยังคงรักษาภาพลักษณ์อีกด้านหนึ่งไว้เพื่อเป็นเกราะกำบังทางสังคมเขาพยายามสร้างตัวตนในฐานะผู้เคร่งครัดศาสนาและรับบทเป็นครูสอนศาสนาหรือที่ชาวบ้านเรียกว่ากูรุเมงาจีซึ่งทำหน้าที่สอนเด็กๆอ่านคัมภีร์อัลกุรอานไรอันมักจะปรากฏตัวในชุดเสื้อโกโก้สีขาวสะอาดตาสวมหมวกเปจิและพูดจาด้วยถ้อยคำที่สุภาพต่อผู้ใหญ่ในชุมชนและที่มัสยิดพฤติกรรมที่ดูน่าเชื่อถือที่เขาแสดงออกในที่สาธารณะทำให้พ่อแม่หลายคนต่างไว้วางใจให้ลูกหลานมาเรียนกับเขาทุกครั้งหลังจากทำหน้าที่สอนเด็กๆเสร็จเขาจะเดินทางกลับไปจาการ์ตาทันทีหรือหากต้องกลับมาบ้านเขามักจะเก็บตัวอยู่แต่ในห้องส่วนตัวความสัมพันธ์เย็นชาและห่างเหินทำให้ชีวิตส่วนตัวแยกขาดจากพ่อแม่โดยสิ้นเชิงพ่อแม่ของเขามักจะไม่อยู่บ้านในช่วงเช้าถึงเย็นแม่มักออกไปทำงานเป็นแม่ค้าเดินขายผ้าตลอดทั้งวันส่วนพ่อหลังเกษียณมักออกไปหาหญ้าให้แพะที่เลี้ยงไว้เป็นกิจวัตรประจำวันใกล้บ้านในเดือนกรกฎาคมปี 2007 ไรอันเขาติดต่อไปหาชายหนุ่มที่เป็นคนรู้จักและมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกันชื่อว่ากูรูปราโมเดียรัมบังไรอันใช้ความไว้ใจที่มีต่อกันชักชวนให้กูรูเดินทางมาพบที่บ้านในระหว่างที่รอเพื่อนเดินทางมาไรอันเตรียมการทุกอย่างไว้พร้อมเขาหยิบแฉลงเหล็กที่มีความยาวกำลังพอเหมาะและมีน้ำหนักมากพอจะใช้เป็นอาวุธสังหารนำไปซ่อนไว้ใต้เตียงนอนในจุดที่เขาสามารถเอื้อมหยิบได้ทันทีในระหว่างการพูดคุยกันเมื่อถึงช่วงเวลาค่ำกูรูเดินทางมาถึงที่หน้าบ้านไรอันเดินออกไปต้อนรับเพื่อนด้วยรอยยิ้มที่เป็นมิตรก่อนจะพากันเดินเข้าสู่ห้องนอนที่เป็นพื้นที่ส่วนตัวของเขาเมื่อเข้าไปอยู่ในห้องนอนเพียงลำพัง
การสนทนาระหว่างไรอันและกูรูเริ่มเปลี่ยนทิศทางไปสู่ความขัดแย้งอย่างรุนแรงเกี่ยวกับเรื่องเงินและปัญหาความสัมพันธ์ส่วนตัวที่สะสมมานานไรอันแสดงท่าทีฉุนเฉียวเมื่อการเจรจาไม่เป็นไปตามที่เขาต้องการในขณะที่กูรูกำลังยืนโต้เถียงและไม่ได้ระวังตัวไรอันจึงอาศัยจังหวะนี้เอื้อมมือไปใต้เตียงคว้าแฉลงเหล็กที่ซ่อนไว้ขึ้นมาแล้วฟาดเข้าที่ท้ายทอยของกูรูอย่างสุดแรงกระแทกส่งผลให้ร่างของชายหนุ่มล้มคว่ำลงกับพื้นทันทีเลือดเริ่มไหลซึมออกมาจากบาดแผลที่ศีรษะแต่ไรอันยังไม่หยุดเพียงเท่านั้นเขาขึ้นคร่อมร่างของเพื่อนแล้วกระหน่ำตีแฉลงเหล็กลงไปที่ศีรษะและลำคอซ้ำๆไรอันลงมืออย่างต่อเนื่องจนกระทั่งร่างของกูรูนิ่งสนิทไปหลังจากกูรูเสียชีวิตเมื่อแน่ใจว่าทุกคนในบ้านและเพื่อนบ้านใกล้เคียงหลับสนิทไรอันจะเริ่มลงมือจัดการกับหลักฐานอย่างรวดเร็วเขาม้วนศพของกูรูด้วยที่นอนก่อนลากศพของกูรูออกทางประตูหลังห้องนอนที่เชื่อมต่อกับสวนหลังบ้านร่างของกูรูถูกลากไปตามพื้นหญ้าทิ้งรอยลากไปจนถึงบริเวณใกล้กับบ่อเลี้ยงปลาเก่าจากนั้นจึงจัดวางร่างของกูรูลงในบ่อหลังจากนั้นเขาเริ่มเผาร่างของกูรูเพื่อป้องกันไม่ให้มีการจดจำใบหน้าหรือระบุตัวตนได้หากศพถูกค้นพบในภายหลังเขาใช้เชื้อเพลิงและไม้ฟืนที่หาได้ใกล้บ้านมาใช้ในการเผาอำพรางบางส่วนบริเวณสวนหลังบ้านไรอันเฝ้าดูเปลวไฟที่เผาร่างนั้นอยู่เงียบๆเพื่อให้มั่นใจว่าร่องรอยที่จะเชื่อมโยงมาถึงตัวเขาจะถูกทำลายไปให้มากที่สุดหลังจากนั้นไรอันก็เริ่มตักดินฝังกลบจนพื้นที่บริเวณบ่อปลานั้นดูเหมือนพื้นดินในสวนหลังบ้านปกติเขากลับเข้าไปในห้องนอนเพื่อทำความสะอาดร่องรอยการฆาตกรรมที่ทิ้งไว้บนพื้นและผนังห้องเขาใช้ผงซักฟอกและน้ำปริมาณมากขัดถูคราบเลือดออกจากพื้นและผนังห้องอย่างใจเย็นจนสะอาดตาไรอันตรวจสอบทุกซอกมุมของห้องอย่างถี่ถ้วนเพื่อให้แน่ใจว่าไม่มีกลิ่นคาวเลือดหรือรอยพระเซนใดๆหลงเหลืออยู่เขาจัดวางเฟอร์นิเจอร์ให้เข้าที่เพื่อพรางสายตาและทำให้ห้องดูสะอาดสะอ้านเหมือนปกติมากที่สุดหลังจากจัดการศพและสถานที่เรียบร้อยแล้วไรอันเริ่มรวบรวมทรัพย์สินที่มีค่าทั้งหมดของกูรูมาเป็นของตนเองทั้งเงินสดโทรศัพท์มือถือและกุญแจรถจักรยานยนต์ของกูรูมาเก็บไว้เขาเริ่มใช้ชีวิตตามปกติโดยไม่มีท่าทีหวาดกลัวหรือกังวลใจต่อสิ่งที่เพิ่งทำลงไปเขายังคงออกไปพบปะผู้คนและทำหน้าที่ในชุมชนเหมือนเดิมรถจักรยานยนต์ของเหยื่อยังคงถูกจอดทิ้งไว้ในจุดที่ไม่มีใครสังเกตเห็นเพื่อรอนำไปขายและใช้โทรศัพท์ของเหยื่อติดต่อกับคนอื่นๆราวกับว่าเจ้าของยังมีชีวิตอยู่เหมือนเดิมการตายของกูรูไม่ได้ทำให้เขารู้สึกผิดแต่กลับกลายเป็นสิ่งที่ตอกย้ำว่าเขาสามารถจัดการใครก็ได้ที่ทำให้เขาไม่พอใจและยังได้ใช้ประโยชน์จากทรัพย์สินเหล่านั้นอีกด้วยความสำเร็จจากการฆาตกรรมและซ่อนศพกูรูโดยไม่มีใครสงสัยนั้นทำให้ไรอันเริ่มมีความมั่นใจเพิ่มขึ้นและมองหาเป้าหมายรายต่อไปที่เขาจะสามารถลงมือได้อีกครั้งเขาเริ่มสังเกตคนรอบตัวที่มีความขัดแย้งกับเขาหรือคนที่มีฐานะทางการเงินที่น่าสนใจพอจะชิงทรัพย์ได้ไรอันเตรียมอาวุธแฉลงชิ้นเดิมเอาไว้ในตำแหน่งที่เขาสามารถหยิบมาใช้งานได้สะดวกไว้ในห้องนอนเขาเริ่มสร้างสถานการณ์เพื่อจะล่อลวงเหยื่อรายใหม่ด้วยการส่งข้อความหรือโทรศัพท์นัดหมายให้มาพบที่บ้านในลักษณะเดียวกับที่เคยทำกับกูรูโดยเน้นเลือกช่วงเวลาที่เขามั่นใจว่าจะมีอำนาจเบ็ดเสร็จและมีความเป็นส่วนตัวภายในบ้านเพื่อทำตามแบบแผนที่เขาเพิ่งเรียนรู้จากการฆ่าครั้งแรกไม่นานหลังจากนั้นในเดือนธันวาคม 2007 อากุสตินุส ฟิตรี เซติยาวันได้เดินทางมาหาไรอันถึงบ้านที่จอมบังเพื่อทวงถามเรื่องหนี้สินที่ติดค้างกันอยู่ไรอันซึ่งในขณะนั้นไม่มีเงินเพียงพอที่จะชำระหนี้และต้องการตัดปัญหาจากเจ้าหนี้จึงตัดสินใจกำจัดวาวันเพื่อปิดปากและล้างหนี้ทั้งหมดในคราวเดียวเขาอาศัยจังหวะช่วงเช้ามืดขณะที่พ่อและแม่รวมถึงคนในละแวกบ้านยังไม่ตื่นลงมือฆ่าวาวันในตัวบ้านทำให้ไม่มีใครได้ยินเสียงความวุ่นวายที่เกิดขึ้นครั้งนี้ไรอันวางแผนนำศพไปฝังห่างจากจุดแรกโดยเลือกบริเวณใต้ต้นไม้ใหญ่ไรอันเริ่มลงมือขุดหลุมในสวนหลังบ้านเขาขุดดินลงไปลึกพอประมาณจนแน่ใจว่ากลิ่นหรือร่องรอยจะไม่ถูกเปิดโปร่งออกมาได้ง่ายๆในหลุมดินที่ขุดขึ้นมาใหม่ก่อนจะโยนศพของวาวันลงไปเขากลบดินให้เท่ากันเพื่อไม่ให้พื้นผิวดินนูนขึ้นจนผิดสังเกตก่อนจะใช้มือเกลี่ยเศษใบไม้แห้งและกิ่งไม้ในสวนมาโรยทับไว้ด้านบนโดยใช้เวลาจัดการทุกอย่างให้เสร็จสิ้นก่อนที่แม่ของเขาจะตื่นขึ้นมาทำกิจวัตรประจำวันตามปกติ
การฆาตกรรมครั้งนี้ไม่ใช่แค่เพื่อชิงทรัพย์เหมือนรายก่อนหน้าแต่เป็นการจงใจฆ่าเพื่อจัดการปัญหาหนี้สินที่ไรอันติดค้างไว้ในเดือนเดียวกันปี 2007 ไรอันเริ่มใช้เว็บหาคู่เป็นเครื่องมือหลักในการค้นหาเป้าหมายรายใหม่ที่อยู่นอกพื้นที่เขาได้ทำความรู้จักกับโมฮัมหมัด อักโซนีชายหนุ่มที่หลงเชื่อในภาพลักษณ์และคำพูดที่ดูน่าเชื่อถือของไรอันตลอดการพูดคุยไรอันมักจะโอ้อวดถึงความสำเร็จและหน้าที่การงานของตนเองจนทำให้โซนีเกิดความไว้วางใจและตัดสินใจที่จะเดินทางมาพบกับเขาที่เขตจมบังตามคำเชิญชวนในวันที่โซนีเดินทางมาถึงไรอันเดินทางไปรับเขาที่สถานีขนส่งประจำเมืองในช่วงบ่ายเขาปรากฏตัวในชุดที่ดูดีและเข้าไปทักทายเหยื่อด้วยความสนิทสนมพร้อมกับอาสาช่วยถือกระเป๋าสัมภาระเพื่อสร้างความประทับใจทั้งคู่ซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์มุ่งหน้ากลับมายังบ้านของครอบครัวไรอันที่ตั้งอยู่ในพื้นที่ห่างไกลโซนีเดินตามไรอันเข้าไปในห้องพักส่วนตัวที่แยกออกมาจากตัวบ้านหลักไรอันยังคงชวนคุยเรื่องทั่วไปเพื่อให้เหยื่อเชื่อใจก่อนที่จะเริ่มดำเนินการตามแผนที่เขาวางไว้เมื่อเข้ามาภายในห้องพักส่วนตัวไรอันรอจังหวะให้โซนีเผลอตัวในขณะที่เหยื่อกำลังก้มตัวลงจัดของหรือเอนหลังลงบนที่พักไรอันฉวยจังหวะหยิบแฉลงเหล็กซึ่งเตรียมซ่อนไว้ใกล้ตัวฟาดเข้าที่ศีรษะและลำตัวของโซนีอย่างรวดเร็วแรงประทะทำให้กระดูกกะโหลกศีรษะและซี่โครงของโซนีแตกหักหลายแห่งเหยื่อพยายามที่จะดิ้นรนและส่งเสียงร้องแต่ไรอันไม่เปิดโอกาสให้เขาได้ขยับตัวและลงมือซ้ำจนกระทั่งแน่ใจว่าเหยื่อเสียชีวิตแล้วหลังจากนั้นเขาเริ่มทำการรื้อค้นทรัพย์สินตามร่างกายของโซนีเขาปลดนาฬิกาข้อมือและรวบรวมเงินสดทั้งหมดที่มีอยู่ในตัวโซนีออกมาไรอันจัดการเก็บทรัพย์สินมีค่าเหล่านี้ใส่กล่องไม้ส่วนตัวของเขาที่เขาใช้เก็บสะสมของมีค่าจากเหยื่อรายก่อนทยอยนำไปขายไรอันเริ่มจัดวางผังการฝังศพเมื่อจำนวนเหยื่อที่ถูกฝังเพิ่มขึ้นเขาเลือกขุดหลุมใหม่ในจุดที่ห่างจากบ่อปลาและต้นไม้ใหญ่ที่เคยฝังศพก่อนหน้าเล็กน้อยเพื่อป้องกันไม่ให้การขุดไปกระทบกับซากศพเก่าที่เริ่มส่งกลิ่นเน่ารุนแรงพื้นที่สวนหลังบ้านเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงอย่างเห็นได้ชัดเขามักหาซื้อซากไก่มาวางทิ้งไว้ในสวนเป็นวิธีที่เขาใช้เพื่อป้องกันไม่ให้กลิ่นการเน่าเปื่อยเล็ดลอดออกมาสู่ภายนอกได้ง่ายนักถ้ามีคนถามไรอันจะตอบโต้ข้อสงสัยเหล่านั้นโดยการอ้างว่าเป็นกลิ่นของซากไก่ที่นำมาเป็นปุ๋ยใช้บำรุงต้นไม้ในช่วงต้นเดือนมกราคมปี 2008 ไซนูน อาบิดินหรือที่เพื่อนร่วมวงการเรียกเขาว่าซากีชายหนุ่มวัย 20 ต้นผู้มีอาชีพเป็นดีเจและพิธีกรวิทยุคลื่นดังในภูมิภาคได้กลายมาเป็นเป้าหมายรายใหม่ของไรอันไซนูนเป็นดีเจที่ไรอันมักจะติดตามฟังรายการอยู่เป็นประจำและเคยมีโอกาสพบปะกันในแวดวงสังคมท้องถิ่นจนเกิดความคุ้นเคยกันในฐานะเพื่อนใหม่แต่ความสัมพันธ์เริ่มตึงเครียดขึ้นเมื่อไรอันมักยืมเงินหรือติดค้างค่าสินค้าและบริการหลายครั้งจนยอดหนี้สะสมกลายเป็นเงินก้อนใหญ่ไซนูนเริ่มทวงถามหนี้สินที่ค้างชำระอย่างจริงจังและมักจะมีปากเสียงกับไรอันทุกครั้งที่พบกันไรอันจึงเริ่มวางแผนลวงไซนูนโดยอ้างว่าจะเคลียร์ยอดหนี้ทั้งหมดและจะขอหารือเรื่องโครงการสื่อหรือโอกาสทางธุรกิจร่วมกันเขาบอกให้ไซนูนนำเอกสารสัญญาและสมุดบัญชีมาพบเขาที่บ้านพักในจมบังในช่วงค่ำโดยอ้างว่าเตรียมเงินสดจำนวนมากไว้รอชำระแล้วไซนูนซึ่งต้องการเงินคืนและหวังจะขยายเครือข่ายการทำงานจึงหลงเชื่อและจัดเตรียมเอกสารสำคัญใส่กระเป๋าเอกสารเดินทางมุ่งหน้าไปหาไรอันเมื่อไซนูนเดินทางมาถึงบ้านพักไรอันได้เชิญเขาเข้ามาในบริเวณครัวด้านหลังเพื่อพูดคุยเรื่องเงินและเรื่องเอกสารทันทีที่ไซนูนเริ่มเปิดกระเป๋าเพื่อจะหยิบเอกสารและบินเรียกเก็บเงินออกมาวางบนโต๊ะไรอันซึ่งเตรียมการไว้ก่อนแล้วได้คว้าแฉลงเหล็กที่ซ่อนไว้ใกล้เคาน์เตอร์ครัวฟาดเข้าใส่ศีรษะและท้ายทอยของไซนูนอย่างสุดแรงจนล้มลงบนพื้นไซนูนซึ่งมีสติและแข็งแรงพอได้พยายามดิ้นรนต่อสู้ขัดขืนอย่างหนักเขาพยายามคว้าข้าวของรอบตัวเพื่อป้องกันตัวและส่งเสียงร้องขอความช่วยเหลือทำให้เกิดการต่อสู้ยืดเยื้อชั่วครู่ก่อนที่ไรอันจะใช้แฉลงฟาดซ้ำเข้าที่ศีรษะและใบหน้าของไซนูนอย่างไม่ปราณีแรงกระแทกของเหล็กทำให้ไซนูนหมดแรงและสลบไปไรอันไม่เปิดโอกาสให้เหยื่อฟื้นคืนสติเขากระหน่ำตีซ้ำด้วยความแค้นที่สะสมจากการถูกทวงหนี้และความหวาดกลัวที่ความลับจะถูกเปิดเผยหลังจากมั่นใจว่าเหยื่อเสียชีวิตแล้วไรอันเริ่มทำการรื้อค้นกระเป๋าเอกสารและเสื้อผ้าของไซนูนเขาหยิบเงินสด
สมุดบัญชี นาฬิกาข้อมือและโทรศัพท์มือถือส่วนตัวที่เหยื่อพกมาทั้งหมดออกไปคัดแยกไว้บนโต๊ะก่อนจะเริ่มมองหาวิธีการเคลื่อนย้ายศพของไซนูนออกไปยังสวนหลังบ้านโดยไม่ให้ใครสังเกตเห็นร่องรอยการต่อสู้ที่กระจายอยู่ทั่วพื้นครัวการกำจัดร่างของไซนูนเป็นไปด้วยความลำบากเนื่องจากในคืนนั้นมีพายุฝนตกลงมาอย่างหนักในเขตจมบังส่งผลให้พื้นดินบริเวณสวนหลังบ้านกลายเป็นโคลนแฉะไรอันลากศพของไซนูนออกจากครัวผ่านความมืดออกไปสู่จุดที่เขาเตรียมขุดหลุมไว้การขุดดินท่ามกลางสายฝนที่สาดกระหน่ำทำให้เขาต้องใช้แรงมากกว่าปกติเพราะดินเหนียวอุ้มน้ำจนหนักและดินบริเวณปากหลุมมักจะถล่มลงมาปิดทับอยู่เสมอเขาต้องทำงานแข่งกับเวลาเกือบทั้งคืนเพื่อจัดวางศพของไซนูนลงในหลุมและกลบดินให้แน่นที่สุดเท่าที่จะทำได้เพื่อไม่ให้น้ำฝนชะล้างจนศพโผล่พ้นดินขึ้นมาหลังจากจัดการหน้าดินจนดูแนบเนียนแล้วไรอันก็นำเอารองเท้าและเสื้อคลุมกันฝนของไซนูนที่ทิ้งไว้ในบ้านใส่รถและขับมุ่งหน้าไปยังพื้นที่ป่าหรือทางหลวงรองซึ่งอยู่ห่างไกลจากบ้านพักของเขาไปหลายกิโลเมตรเขาโยนของใช้ของเหยื่อทิ้งไว้ในพงหญ้ารกข้างทางเพื่อจงใจสร้างเบาะแสให้ดูเหมือนว่าไซนูนเดินทางออกนอกพื้นที่หรือหายตัวไปในทิศทางอื่นก่อนจะหายสาบสูญไปเช้าวันต่อมาเมื่อเพื่อนร่วมงานที่สถานีวิทยุและญาติของไซนูนเริ่มสังเกตเห็นความผิดปกติที่นักจัดรายการไม่มาปฏิบัติหน้าที่ตามตารางออกอากาศและไม่สามารถติดต่อทางโทรศัพท์ได้พวกเขาจึงตัดสินใจเข้าแจ้งความคนหายต่อตำรวจที่สถานีท้องถิ่นโดยระบุว่าไซนูนหายตัวไปหลังจากบอกว่าจะไปพบลูกค้าหรือพันธมิตรทางธุรกิจคนหนึ่งเพื่อเคลียร์หนี้สินและหารือเรื่องงานแต่ตำรวจในพื้นที่กลับแสดงท่าทีเพิกเฉยและไม่ให้ความสำคัญกับคดีนี้เท่าที่ควรโดยสันนิษฐานเบื้องต้นว่าเป็นเพียงการหนีปัญหาหนี้สินหรือการย้ายถิ่นฐานชั่วคราวเพื่อเปลี่ยนงานทำให้ไม่มีการสืบสวนเชิงลึกในทันทีในช่วงเวลาที่ครอบครัวและเพื่อนร่วมงานกำลังตกอยู่ในความวิตกกังวลไรอันกลับทำตัวเป็นปกติและแวะเวียนไปที่สถานีวิทยุหรือสถานที่ทำงานเก่าของไซนูนหลายครั้งเขาทำทีเป็นเพื่อนที่เข้ามาสอบถามด้วยความประหลาดใจว่าทำไมนักจัดรายการถึงหายหน้าไปและร่วมแสดงความกังวลกับเพื่อนร่วมงานที่เฝ้าดูสถานการณ์การกระทำเช่นนี้ช่วยให้ไรอันสามารถประเมินความเคลื่อนไหวของตำรวจได้และสร้างความน่าเชื่อถือว่าเขาไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการหายตัวไปของเพื่อนในวงการสื่อรายนี้ตลอดทั้งเดือนมกราคมไรอันใช้ชีวิตอย่างปกติสุขจากการใช้ทรัพย์สินที่ขโมยมาจากไซนูนเขาทยอยนำของมีค่าและเงินสดที่ได้ไปเปลี่ยนเป็นทรัพย์สินส่วนตัวหรือใช้จ่ายในการดำรงชีวิตการหายตัวไปของไซนูนค่อยๆเป็นข่าวที่เลือนหายไปจากความสนใจของสาธารณะเนื่องจากไม่มีเบาะแสของศพหรือหลักฐานการฆาตกรรมที่ชัดเจนครอบครัวและเพื่อนร่วมงานพยายามออกตามหาตามสถานที่ต่างๆที่เขาเคยไปแต่ก็ไม่พบร่องรอยใดๆนอกเหนือจากข้อมูลสุดท้ายที่เขามุ่งหน้าไปยังบ้านพักของลูกค้าในเขตจมบังไรอันเริ่มมีความมั่นใจในวิธีการของตนเองมากขึ้นจากการที่เขาสามารถกำจัดเป้าหมายที่มีความขัดแย้งกับเขาโดยตรงได้ราบรื่นและไม่มีใครสงสัยแม้ว่าการต่อสู้ของเหยื่อรายนี้จะทำให้เขาต้องใช้แรงและเวลาเพิ่มขึ้นก็ตามในช่วงเดือนมีนาคมปี 2008 มูฮัมหมัด อัสโรลีชายหนุ่มในพื้นที่ได้หายตัวไปอย่างลึกลับหลังจากที่เขาบอกกับครอบครัวว่าจะเดินทางไปพบกับไรอันที่บ้านในชุมชนไมโจเพื่อตกลงธุระบางอย่างเมื่ออัสโรลีมาถึงบ้านหลังดังกล่าวไรอันได้พาเขาเข้าไปในห้องส่วนตัวก่อนจะลงมือฆ่าไรอันจัดการแบกร่างของอัสโรลีออกไปยังสวนหลังบ้านเขาเลือกจุดที่ยังพอมีพื้นที่ว่างลงมือขุดหลุมขนาดใหญ่พอที่จะฝังร่างชายหนุ่มคนนี้ลงไปได้หลังจากกลบดินและตกแต่งหน้าดินให้ดูเป็นปกติเหมือนส่วนอื่นๆของสวนไรอันกวาดเอาทรัพย์สินติดตัวของอัสโรลีไปจนหมดแล้วเริ่มแผนการปกปิดร่องรอยการมาเยือนของเหยื่อรายนี้ทันทีเพื่อให้แน่ใจว่าไม่มีใครจะโยงการหายตัวไปของอัสโรลีมาถึงบ้านของเขาได้
ไม่กี่สัปดาห์หลังจากที่อัสโรลีหายตัวไปชาวบ้านในพื้นที่รอยต่อของเมืองจมบังพบศพชายลึกลับถูกทิ้งอยู่ในป่าอ้อยที่อยู่ห่างไกลจากย่านชุมชนสภาพศพเริ่มเน่าเปื่อยจนยากจะระบุรูปพรรณสันฐานได้ชัดเจนตำรวจท้องถิ่นจึงรีบเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุและพยายามรวบรวมพยานหลักฐานจากเสื้อผ้าที่ศพสวมใส่เมื่อข่าวการพบศพในป่าอ้อยเริ่มแพร่ออกไปประกอบกับกระแสเรื่องคนหายในพื้นที่ในช่วงเวลาใกล้กันตำรวจจึงตั้งข้อสันนิษฐานเบื้องต้นว่าศพในป่าอ้อยนั้นน่าจะเป็นอัสโรลีชายที่หายตัวไปจากบ้านพักก่อนหน้านี้การสืบสวนของตำรวจจมบังดำเนินไปอย่างรวดเร็วภายใต้ความกดดันจากสาธารณชนพวกเขาปักใจเชื่ออย่างมากว่าศพนิรนามที่พบในป่าอ้อยนั้นคืออัสโรลีแม้ว่าผลการตรวจพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์และ DNA จะยังไม่มีความชัดเจนเพียงพอที่จะยืนยันได้ 100%ตำรวจเริ่มพุ่งเป้าไปที่กลุ่มบุคคลที่เคยมีความขัดแย้งกับอัสโรลีและเริ่มทำการจับกุมผู้ต้องสงสัยซึ่งเป็นชาย3 คนที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงไรอันรับรู้ข่าวการพบศพและการจับกุมผู้ต้องหาในคดีอัสโรลีผ่านสื่อท้องถิ่นเขารู้สึกโล่งใจอย่างมากเมื่อเห็นว่าความสนใจของตำรวจถูกเบี่ยงเบนไปที่ศพในป่าอ้อยและกลุ่มคนอื่นทั้งหมดการที่ระบบยุติธรรมเลือกที่จะปิดคดีด้วยการจับแพะในคดีอัสโรลีทำให้ไรอันมั่นใจว่าความลับในสวนหลังบ้านของเขายังคงปลอดภัยเขาจึงกลับมาใช้ชีวิตตามแผนเดิมและมองหาเหยื่อรายต่อไปที่จะนำมาซึ่งผลประโยชน์ทางการเงินโดยเชื่อว่าแผนการปกปิดของเขาไม่มีวันถูกเปิดโปงอย่างแน่นอนในช่วงเดือนเมษายนปี 2008สถานีตำรวจเขตจมบังต้องตกอยู่ภายใต้แรงกดดันอย่างหนักในการพยายามคลี่คลายคดีพบศพนิรนามในป่าอ้อยตำรวจได้เข้าทำการจับกุมชายหนุ่ม3 รายประกอบด้วยอิมามคัมบาลีหรือเคมปลูเดวิดปริยันโตและมามันสุกิยันโตทั้ง3 คนถูกนำตัวเข้าห้องสอบสวนและถูกตั้งข้อหาหนักว่าร่วมกันฆ่ามูฮัมหมัดอัสโรลีซึ่งตำรวจปักใจเชื่อว่าเป็นศพที่พบในป่าอ้อยก่อนหน้านี้ในระหว่างการควบคุมตัวทั้งเคมปลูและเดวิดถูกเจ้าหน้าที่ใช้กำลังบีบบังคับเพื่อให้ยอมรับสารภาพในสิ่งที่พวกเขาไม่ได้ทำมีรายงานว่าพวกเขาถูกทุบตีและทรมานจนในที่สุดต้องยอมลงลายมือชื่อในสำนวนสอบสวนที่ตำรวจจัดเตรียมไว้ให้เมื่อเข้าสู่กระบวนการในชั้นศาลอัยการได้ยื่นฟ้องเคมปลูและพวกต่อศาลเขตจมบังโดยใช้พยานแวดล้อมที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อให้สอดคล้องกับคำให้การที่ถูกบังคับมาตำรวจและอัยการนำเสนอว่าเหตุฆาตกรรมครั้งนี้เกิดจากการทะเลาะวิวาทและปัญหาหึงหวงระหว่างกลุ่มชายหนุ่มแม้ว่าหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์จากศพในป่าอ้อยจะไม่ได้ระบุตัวตนได้ชัดเจน 100% ว่าเป็นอัสโรลีแต่กระบวนการยุติธรรมในขณะนั้นกลับขับเคลื่อนไปอย่างรวดเร็วพยานบางปากที่ถูกเรียกมาให้การได้ระบุว่าเห็นผู้ต้องหาทั้ง3อยู่ในบริเวณใกล้เคียงจุดเกิดเหตุซึ่งเป็นข้อมูลที่ถูกชี้นำโดยเจ้าหน้าที่สอบสวนส่งผลให้ศาลตัดสินจำคุกเคมปลูและเดวิดเป็นเวลาหลายปีตามความผิดที่ถูกยัดเยียดให้ขณะที่มามันถูกกันไว้เป็นพยานและต้องรับโทษในสัดส่วนที่ต่างกันไปท่ามกลางเสียงคัดค้านจากครอบครัวของผู้ต้องหาที่ยืนยันว่าลูกชายของพวกเขาเป็นผู้บริสุทธิ์ไรอันเฝ้าติดตามรายงานข่าวการจับกุมและการตัดสินโทษคดีอัสโรลีผ่านทางโทรทัศน์ในบ้านที่จมบังด้วยความรู้สึกที่ผ่อนคลายขึ้นกว่าเดิมเมื่อเห็นว่าตำรวจสรุปคดีและจับตัวผู้ต้องหาได้แล้วเขาก็หมดความกังวลว่าจะมีใครมายุ่งกับพื้นที่ในสวนหลังบ้านของตนเองไรอันนำเงินที่ได้จากการฆ่าคนไปซื้อของขวัญราคาแพงและเสื้อผ้าแบรนด์เนมเพื่อนำไปปรนเปรอโนเวลแฟนหนุ่มที่ทำงานอยู่ในจาการ์ตาเพื่อทำให้โนเวลประทับใจและเชื่อว่าเขาคือนายแบบที่ประสบความสำเร็จที่จะมีอนาคตร่วมกันการใช้เงินที่ได้มาจากการฆ่าคนเป็นทางเดียวที่ไรอันใช้รักษาความสัมพันธ์และหน้าตาในสังคมของเขาไว้ได้ในขณะนั้นและเขาใช้เวลาช่วงกลางวันไปกับการดูแลสวนหลังบ้านปลูกต้นไม้และจัดแต่งดินทับจุดที่เขาฝังศพเหยื่อไว้อย่างแนบเนียนเขายังสอนเด็กๆอ่านคัมภีร์อัลกุรอานและนำสวดที่มัสยิดหมู่บ้านอยู่เป็นประจำและเข้าร่วมงานบุญและกิจกรรมทางศาสนาของชุมชนอย่างสม่ำเสมอภาพลักษณ์ของชายหนุ่มผู้เคร่งศาสนาและมีกิริยามารยาทเรียบร้อยทำให้ไม่มีใครสงสัยพฤติกรรมของเขาเลยในช่วงปี 2008 อาริล ซัมบาสิตังกังผู้ชำนาญงานรีโนเวทอาคารและรับเหมาปรับปรุงอสังหาริมทรัพย์ได้รับการติดต่อจากชายชื่อไรอัน
ให้เดินทางไปยังเขตจอมบังโดยอ้างว่าต้องการให้มาช่วยประเมินราคาและดูแนวทางการปรับปรุงบ้านของพ่อแม่เขาอาริวเพิ่งทำความรู้จักกับอีกฝ่ายได้เพียงไม่กี่วันแต่เมื่อเห็นว่าเป็นงานที่ตรงกับสายงานของตัวเองเขาจึงตอบรับคำชวนโดยไม่ได้ติดใจอะไรเขาเตรียมอุปกรณ์ที่จำเป็นสำหรับการดูหน้างานตามปกติทั้งเครื่องมือวัดและสมุดจดก่อนจะแจ้งคนใกล้ตัวเพียงสั้นๆว่าจะไปดูงานรีโนเวทบ้านและน่าจะกลับมาในอีกไม่กี่วันจากนั้นจึงออกเดินทางไปยังบ้านพักของไรอันตามเวลาที่นัดกันไว้เมื่อไปถึงไรอันพาอาริวเดินดูพื้นที่รอบบ้านชี้ให้ดูจุดที่อยากปรับปรุงและถามความเห็นเกี่ยวกับวัสดุหรือวิธีซ่อมแซมในส่วนต่างๆอาริวตอบอย่างเป็นขั้นเป็นตอนตามประสบการณ์ของคนทำงานด้านนี้เขาอธิบายทั้งเรื่องการรื้อส่วนเก่าการติดตั้งใหม่และสิ่งที่อาจต้องคำนึงถึงหากจะลงมือทำจริงการคุยกันในช่วงแรกจึงยังคงมีลักษณะของการดูหน้างานอยู่พอสมควรทั้งสองเดินดูพื้นที่ไปทีละส่วนก่อนจะกลับเข้ามานั่งคุยกันต่อภายในบ้านแต่เมื่อการพูดคุยดำเนินต่อไปจังหวะของมันก็เริ่มเปลี่ยนจากเดิมทุกครั้งที่อาริวพยายามถามให้ชัดขึ้นเรื่องงบประมาณขอบเขตงานหรือกำหนดเวลาเริ่มทำจริงไรอันกลับไม่ตอบให้ตรงประเด็นนักบางครั้งเขาเปลี่ยนเรื่องไปพูดอย่างอื่นความต่อเนื่องของการคุยจึงเริ่มขาดเป็นช่วงๆอาริวยังคงพยายามดึงเรื่องกลับมาที่งานไรอันนั่งนิ่งอยู่แทบตลอดคอยมองอีกฝ่ายมากกว่าจะพูดช่วงเวลาหลังจากนั้นกินเวลาอยู่ไม่นานก่อนที่เหตุการณ์จะเปลี่ยนจากการคุยงานไปสู่ความรุนแรงอย่างรวดเร็วไรอันคว้าแฉลงเหล็กที่อยู่ใกล้มือขึ้นมาแล้วฟาดเข้าที่ศีรษะของอาริวอย่างแรงโดยแทบไม่เปิดโอกาสให้อีกฝ่ายตั้งตัวการต่อสู้เกิดขึ้นเพียงชั่วครู่ก่อนที่ร่างของอาริวจะทรุดลงกับพื้นหลังจากนั้นไรอันก็รีบลงมือค้นกระเป๋าและสัมภาระที่อาริวนำติดตัวมาด้วยข้าวของถูกหยิบออกมาตรวจดูทีละชิ้นเงินสดราว27 ล้านรูเปียห์โทรศัพท์มือถือ3เครื่องและแล็ปท็อปอีก2เครื่องก่อนที่เขาจะรวบรวมทรัพย์สินทั้งหมดไว้กับตัวเองเมื่อจัดการกับข้าวของเสร็จแล้วเขาจึงหันมาจัดการกับร่างของอาริวศพถูกลากออกจากพื้นที่ภายในบ้านไปยังสวนหลังบ้านครั้งนี้เขาเลือกจุดที่เป็นบ่อปลาเก่าที่เคยฝังเหยื่อรายแรกดินบริเวณนั้นถูกเปิดขึ้นมาอีกครั้งเพื่อรับร่างอีก1ร่างลงไปภายหลังจากการฆ่าเหยื่อไรอันเริ่มนำทรัพย์สินที่ยึดมาได้ทั้งโทรศัพท์มือถือและรถจักรยานยนต์ไปขายในตลาดมืดและร้านรับซื้อของเก่าที่ต่างเมืองเพื่อเปลี่ยนเป็นเงินสดจำนวนมากเขาเริ่มปรับเปลี่ยนภาพลักษณ์ของตนเองให้ดูเป็นคนมีฐานะมั่งคั่งขึ้นอย่างผิดหูผิดตาไรอันมักจะสวมใส่เสื้อผ้าแบรนด์เนมราคาแพงและเปลี่ยนมาใช้โทรศัพท์มือถือรุ่นใหม่ล่าสุดในสมัยนั้นเพื่ออวดต่อสายตาคนรอบข้างเขาใช้เงินที่ได้จากการฆ่าชิงทรัพย์ไปกับการซื้อของฟุ่มเฟือยและการเข้าสังคมในเมืองใหญ่เพื่อนบ้านในเขตจมบังเริ่มสังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลงนี้และมีการพูดคุยกันถึงแหล่งที่มาของเงินอย่างหนาหูเนื่องจากเห็นว่าไรอันไม่ได้ออกไปประกอบอาชีพประจำที่ชัดเจนแต่กลับมีเงินใช้จ่ายไม่ขาดมือและดูมีชีวิตที่สุขสบายเกินกว่าฐานะเดิมของครอบครัวไรอันยังคงใช้ชีวิตที่หรูหราต่อไปโดยไม่มีท่าทีวิตกกังวลจากการกระทำที่ผ่านมาเขาเริ่มใช้เงินที่สะสมมาจากการขายทรัพย์สินของเหยื่อรายแล้วรายเล่าไปกับการเดินทางท่องเที่ยวและการเข้าพักในโรงแรมหรูเมื่อต้องเดินทางเข้าสู่จาการ์ตาการใช้จ่ายที่ฟุ่มเฟือยนี้เป็นไปเพื่อรักษาภาพลักษณ์ของการเป็นคนดังในวงการศิลปะและการแสดงที่เขาพยายามสร้างขึ้นมาตลอดทุกครั้งที่เขากลับมายังบ้านพักที่จมบังเขามักจะมีข้าวของเครื่องใช้ใหม่ๆมาฝากคนในครอบครัวเพื่อลดความสงสัยและสร้างความไว้วางใจให้เกิดขึ้นภายในบ้านการบริหารจัดการทรัพย์สินของเหยื่อเริ่มมีแบบแผนมากขึ้นเขาไม่รีบร้อนขายทุกอย่างในทันทีแต่จะทยอยนำออกขายเมื่อต้องการเงินสดเพื่อไม่ให้เป็นที่สังเกตของเจ้าหน้าที่หรือคนใกล้ชิดจนเกินไปในช่วงปี 2008 นานิก ฮิดายติเดินทางมาพบไรอันที่บ้านพักในจมบังโดยเธอได้พาลูกสาวชื่อซินเวียติดตามมาด้วยเนื่องจากไม่มีใครคอยดูแลเด็กที่บ้าน
การนัดหมายครั้งนี้เกิดขึ้นเพื่อทวงถามความคืบหน้าเกี่ยวกับเงินลงทุนที่นานิกมอบให้กับไรอันไปก่อนหน้านี้เพื่อทำธุรกิจร่วมกันแต่สถานการณ์กลับตึงเครียดขึ้นทันทีเมื่อไรอันแจ้งว่าเงินจำนวนนั้นยังไม่มีผลกำไรและไม่สามารถคืนให้ตามกำหนดได้นานิกพยายามข่มอารมณ์โกรธไว้ภายในใจเธอตระหนักดีว่าการตะโกนด่าทอต่อหน้าเด็กอาจไม่ได้คำตอบที่ชัดเจนเธอต้องการรู้เพียงว่าเงินก้อนนั้นหายไปไหนและเมื่อไหร่เธอจะได้มันคืนอย่างตรงไปตรงมาเพื่อลดบรรยากาศที่ตึงเครียดลงและหลีกเลี่ยงไม่ให้ซินเวียรับฟังการเจรจาระหว่างผู้ใหญ่เธอจึงชวนไรอันออกไปยังสวนหลังบ้านเพื่อพูดคุยกันเป็นการส่วนตัวโดยหวังว่าจะได้โอกาสอยู่กัน2 คนโดยไม่มีอะไรรบกวนไรอันซึ่งเห็นว่าการย้ายสถานที่อาจช่วยซื้อเวลาและควบคุมสถานการณ์ได้เขาแอบหยิบแฉลงเหล็กติดมือไปด้วยเพื่อสถานการณ์ควบคุมไม่ได้โดยจะจบปัญหาให้เร็วที่สุดเมื่อทั้งสองเดินมาถึงบริเวณสวนพลางคิดวิธีที่จะเจรจาให้สำเร็จเธอตัดสินใจก้าวเข้าไปใกล้โอบกอดเขาจากด้านหลังและประทับริมฝีปากลงที่ลำคอของเขาอย่างอ่อนโยนโดยเชื่อว่าความสนิทสนมนี้จะช่วยให้อีกฝ่ายอ่อนข้อและยอมเปิดเผยเรื่องของเงินลงทุนให้เธอรู้แต่การกระทำดังกล่าวกลับกลายเป็นชนวนความโกรธเกรี้ยวในจิตใจของไรอันผู้ที่มีความรักเพศเดียวกันเขามองว่านี่คือการคุกคามทางเพศจากผู้หญิงความอดทนจึงขาดสะบั้นเขาจึงผลักนานิกให้ล้มลงกับพื้นทันทีจากนั้นเขาคว้าแฉลงเหล็กที่เตรียมไว้มาฟาดที่ท้ายทอยของเธออย่างสุดแรงจนนานิกล้มลงกับพื้นโดยไม่มีโอกาสได้ส่งเสียงขอความช่วยเหลือเมื่อเหตุการณ์รุนแรงเกิดขึ้นซินเวียซึ่งยืนอยู่ไม่ไกลจากบริเวณนั้นเห็นภาพแม่ล้มลงกับพื้นซิลเวียตกใจสุดขีดและเริ่มร้องไห้โห่พร้อมส่งเสียงกรีดลั่นไรอันที่รู้ดีว่าพยานคนนี้คือหายนะหากให้รอดไปจึงรีบประโจนเข้าหาซิลเวียและตัดสินใจลงมืออย่างทารุณด้วยการใช้แฉลงอันเดิมทุบซ้ำไปที่ศีรษะจนเสียงร้องของเธอเงียบลงไปในที่สุดหลังจากการลงมืออันโหดเหี้ยมผ่านพ้นไปไรอันต้องรีบจัดการกับศพทั้ง2 ร่างก่อนที่ใครจะผ่านมาพบเห็นเขาตัดสินใจอุ้มร่างไร้วิญญาณของนานิกและซิลเวียไปยังสวนหลังบ้านบริเวณใกล้กับหลุมฝังศพที่เขาเคยใช้จัดการเหยื่อรายก่อนหน้าในครั้งนี้เขาต้องลงแรงขุดดินให้มีขนาดกว้างและลึกกว่าครั้งก่อนๆเป็นอย่างมากเพื่อให้สามารถบรรจุร่างคน2 คนลงไปในหลุมเดียวกันได้เขาใช้เวลาขุดหลุมขนาดใหญ่อย่างอดทนอยู่หลายชั่วโมงท่ามกลางความเงียบสงัดของยามค่ำคืนก่อนจะค่อยๆวางร่างของนานิกลงไปที่ก้นหลุมในลักษณะนอนตะแคงจากนั้นจึงอุ้มร่างเล็กๆของเด็กหญิงซิลเวียวางลงไปข้างๆร่างของแม่เธอนี่เป็นครั้งแรกที่ไรอันต้องเผชิญกับศพที่เป็นผู้หญิงและเด็กซึ่งเขารู้ดีว่าความเสี่ยงนั้นแตกต่างจากการฆาตกรรมชายโสดโดยสิ้นเชิงเพราะการหายตัวไปพร้อมกันทั้งแม่และลูกจะกระตุ้นให้ตำรวจและญาติพี่น้องออกตามหามากกว่าปกติเขาเกลี่ยดินกลบหลุมให้มิดชิดและใช้เศษใบไม้แห้งรวมทั้งกิ่งไม้ปกคลุมหน้าดินเอาไว้เพื่อกลบร่องรอยไม่ให้ดูผิดแปลกไปจากสภาพสวนโดยรอบเมื่อจัดการเรื่องการฝังศพเรียบร้อยไรอันเริ่มขั้นตอนทำลายหลักฐานที่เหลืออยู่ภายในบ้านเขาเก็บกวาดคราบเลือดและร่องรอยการต่อสู้บนพื้นจนสะอาดพร้อมล้างแฉลงเหล็กที่เป็นอาวุธสังหารซ้ำแล้วซ้ำเล่าจากนั้นเขาก็รื้อค้นกระเป๋าถือของนานิกและนำเครื่องประดับมีค่าพร้อมเงินสดจำนวนหนึ่งออกมาเก็บซ่อนไว้กับตัวมือถือของนานิกเขาจะลบประวัติการโทรและการส่งข้อความทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับเขาออกทั้งหมดเพื่อป้องกันการแกะรอยก่อนจะนำกระเป๋าและของใช้ส่วนตัวของทั้งแม่และลูกไปโยนทิ้งทางฝ่ายครอบครัวของนานิกเริ่มรู้สึกถึงความผิดปกติเมื่อเห็นว่าเธอยังไม่พาลูกสาวกลับมาบ้านตามเวลาที่ควรจะเป็นสามีและญาติของนานิกพยายามโทรศัพท์ติดต่อแต่กลับพบว่าเครื่องถูกปิดสัญญาณไปแล้วพวกเขาจึงเริ่มเดินทางไปยังสถานที่ต่างๆที่นานิกมักจะไปติดต่อธุรกิจรวมถึงเริ่มสอบถามคนรู้จักและเพื่อนบ้านว่ามีใครเห็นผู้หญิงวัยกลางคนพาลูกสาวมาแถวนี้บ้างหรือไม่ซึ่งสร้างความตึงเครียดและแรงกดดันมหาศาลให้กับไรอันที่ยังคงต้องเก็บตัวอยู่ภายในบ้านพักของเขาเองในช่วงปี 2008 วินเซนติอุส ยูดี บริโยโน อดีตเพื่อนร่วมงานที่เคยรู้จักกับไรอันในจาการ์ตาได้ติดต่อมาหาเขาเพื่อขอความช่วยเหลือบางอย่างวินเซนต์ตัดสินใจเดินทางจากเมืองหลวงมุ่งหน้าไปยังบ้านของไรอันในจมบังเพื่อพูดคุยธุระบางอย่างเมื่อมาถึงบ้านในชุมชนไมโจไรอันให้การต้อนรับเพื่อนเก่าคนนี้เป็นอย่างดีเขาจัดเตรียมเครื่องดื่มและนั่งคุยกันในบ้านท่ามกลางบรรยากาศที่ดูเหมือนการพบปะของเพื่อนฝูงตามปกติ
หลังจากที่วินเซนต์ดื่มเครื่องดื่มที่ไรอันเตรียมไว้จนไม่ได้ระวังตัวไรอันลงมือฆ่าเขาทันทีเมื่อเหยื่อเสียชีวิตไรอันจึงจัดการทำลายหลักฐานที่อาจเชื่อมโยงมาถึงตัวเขาโดยเริ่มจากทรัพย์สินส่วนตัวของวินเซนต์เขาแยกชิ้นส่วนโทรศัพท์มือถือหักทำลายซิมการ์ดและนำกระเป๋าเอกสารของเหยื่อไปเผาทำลายเพื่อไม่ให้ใครสามารถระบุได้ว่าวินเซนต์หายตัวไปที่ไหนก่อนจะแบกร่างของเพื่อนเก่าไปฝังไว้ในหลุมที่ขุดเตรียมไว้ในบ่อปลาในเดือนมิถุนายนปี 2008 ไรอันเริ่มขยับเข้าหาเหยื่อที่มีโปรไฟล์สูงขึ้นกว่าที่เคยเขาได้พบกับเกรดี้ แกลนอดัมชายหนุ่มลูกครึ่งที่มีฐานะทางสังคมดีทั้งในฐานะนักแสดงละครโทรทัศน์และวีเจของสถานีโทรทัศน์ทั้งคู่ทำความรู้จักกันครั้งแรกในงานที่เมืองมะลังโดยเกรดี้มองไรอันในฐานะนายแบบและผู้สอนศาสนาที่มีบุคลิกน่าเชื่อถือขณะที่ไรอันมองเห็นเกรดี้เป็นโอกาสทางการเงินที่สำคัญไรอันจึงเริ่มใช้แผนล่อลวงด้วยการชวนเกรดี้ไปพักผ่อนที่บ้านเกิดของเขาโดยอ้างว่าเป็นสถานที่เงียบสงบเหมาะแก่การหลบความวุ่นวายจากวงการบันเทิงเมื่อเกรดี้เดินทางมาถึงบ้านที่จมบังไรอันเลือกจังหวะที่พ่อและแม่ของเขาไม่อยู่บ้านเหมือนทุกครั้งเขาลงมือโดยใช้แฉลงเหล็กฟาดเข้าที่ศีรษะของเกรดี้อย่างแรงจนล้มฟุบลงไรอันรู้ดีว่าการฆาตกรรมบุคคลที่มีชื่อเสียงระดับนี้มีความเสี่ยงสูงกว่าเหยื่อรายก่อนเขาจึงต้องจัดการกับสถานการณ์อย่างใจเย็นเพื่อไม่ให้เกิดเสียงดังหรือมีร่องรอยการต่อสู้ที่รุนแรงหลังจากยืนยันว่าเหยื่อเสียชีวิตแล้วไรอันจะจัดการกับทรัพย์สินทั้งหมดของเกรดี้ทันทีซึ่งรวมถึงโทรศัพท์มือถือที่เป็นของราคาแพงในขณะนั้นพร้อมด้วยกระเป๋าสตางค์ที่มีทั้งเงินสดและบัตรเครดิตไรอันนำบัตรเหล่านั้นไปใช้อย่างย่ามใจทันทีโดยการไปกดเงินสดและซื้อโทรศัพท์มือถือเครื่องใหม่รวมถึงเสื้อผ้าแบรนด์เนมเพื่อเสริมภาพลักษณ์ในแบบของตัวเองให้ดูหรูหรายิ่งขึ้นร่างของเกรดี้ถูกนำไปฝังไว้ในสวนหลังบ้านเป็นอีกหนึ่งรายที่ถูกฝังไว้ในบริเวณบ่อปลาพร้อมกับนำสิ่งของส่วนตัวของเกรดี้ที่ไม่มีราคามากนักไปเผาทิ้งหลังบ้านเพื่อทำลายหลักฐานและการหายตัวไปของเกรดี้เริ่มกลายเป็นประเด็นในสังคมออนไลน์อย่างรวดเร็วเนื่องจากเขามีเพื่อนฝูงในแวดวงสังคมและแฟนคลับจำนวนมากกลุ่มเพื่อนของเขาเริ่มตั้งกระทู้และโพสต์ข้อความตามหาตัวเกรดี้ผ่านอินเทอร์เน็ตโดยมีการระบุว่าเขาหายตัวไปหลังจากบอกว่าจะไปเที่ยวกับเพื่อนที่ชื่อไรอันแม้ไรอันจะเห็นข้อความเหล่านั้นผ่านหน้าจอโทรศัพท์ของเกรดี้ที่เขายึดมาแต่เขากลับไม่ได้แสดงท่าทีหวาดกลัวหรือพยายามหลบหนีในทางกลับกันเขายังคงใช้เงินของเกรดี้ซื้อความสุขและโพสต์รูปภาพตัวเองสวมเสื้อผ้าใหม่ลงในสื่อสังคมออนไลน์อย่างท้าทายไรอันตัดสินใจย้ายที่อยู่ใหม่จากเขตชานเมืองเข้ามาสู่เมืองเดป็อกโดยเขาเลือกเช่าอพาร์ตเมนต์ในโครงการมา Margonda Residence ซึ่งเป็นอาคารสูงที่ดูทันสมัยและมีระบบรักษาความปลอดภัยหนาแน่นเขาพักอาศัยอยู่ที่ห้องหมายเลข 309A ร่วมกับโนเวล แอนเดรียสแฟนหนุ่มที่เขาทุ่มเทให้ทุกอย่างการย้ายเข้ามาอยู่ที่นี่เป็นความพยายามของไรอันในการยกระดับฐานะทางสังคมและสร้างพื้นที่ส่วนตัวเพื่อใช้ชีวิตคู่ที่เขาวางตัวเป็นผู้นำครอบครัวที่ประสบความสำเร็จและเป็นผู้สนับสนุนทางการเงินเพียงหนึ่งเดียวในความสัมพันธ์นี้เขาประเคนของขวัญและค่าใช้จ่ายทุกอย่างให้โนเวลเพื่อผูกมัดความรักและรักษาภาพลักษณ์ชายหนุ่มผู้เพียบพร้อมเอาไว้โดยหวังว่าชีวิตในเมืองใหญ่จะช่วยกลบฝังอดีตให้หายไปตลอดกาลแต่สภาพความเป็นจริงกลับไม่ได้เป็นอย่างที่เขาหวังไว้การพยายามสร้างสังคมในเมืองเดป็อกทำให้ไรอันได้รู้จักกับเฮรี่ ซานโตโซผู้จัดการฝ่ายขายอายุ 40 ปีในบริษัทเอกชนแห่งหนึ่งในกรุงจาการ์ตาเฮรี่เป็นคนที่มีฐานะมั่นคงมีรถยนต์ส่วนตัวและมักจะมีทรัพย์สินติดตัวจำนวนมากซึ่งเป็นสิ่งที่ดึงดูดความสนใจของไรอันในตอนแรกในฐานะแหล่งเงินใหม่ที่น่าสนใจแต่ความคิดของเขาเริ่มเปลี่ยนไปเมื่อสังเกตเห็นว่าเฮรี่เริ่มแสดงท่าทีที่สนิทสนมกับโนเวลมากเกินไปในสายตาของเขาในระหว่างการพบปะกันหลายครั้งเฮรี่มักจะชวนโนเวลคุยด้วยความเอ็นดูหรือมอบความสนใจให้เป็นพิเศษซึ่งสิ่งนี้กระตุ้นสัญชาตญาณความหึงหวงอย่างรุนแรงของไรอันที่มองว่าโนเวลคือสมบัติส่วนตัวที่ใครจะมาแตะต้องไม่ได้ความโกรธแค้นเริ่มสะสมมากขึ้นเมื่อไรอันเห็นว่าโนเวลเองก็ดูจะมีความสุขเมื่อพูดคุยกับเฮรี่จนทำให้เขาเริ่มมองว่าเฮรี่เป็นศัตรูหัวใจที่เข้ามาทำลายความสงบสุขในชีวิตคู่ไรอันเริ่มเก็บงำความอาฆาตไว้ภายใต้รอยยิ้มที่ฝืนทำโดยภายในใจของเขาเริ่มมีความคิดที่จะกำจัดเฮรี่ออกจากเส้นทางชีวิตของเขาให้เร็วที่สุดเพื่อให้โนเวลกลับมาให้ความสำคัญกับเขาเพียงคนเดียวอย่างที่เคยเป็นมาแผนการฆาตกรรมเริ่มถูกร่างขึ้นอย่างเป็นขั้นตอนเมื่อไรอันตัดสินใจกำหนดวันลงมือเป็นวันที่ 11 กรกฎาคม ปี 2008 โดยเขาใช้โทรศัพท์มือถือติดต่อหาเฮรี่เพื่อออกอุบายเชิญชวนให้มาหาที่ห้องพัก
โดยอ้างว่ามีเรื่องสำคัญที่ต้องการขอคำปรึกษาและอยากให้มาร่วมรับประทานอาหารเย็นด้วยกันในระหว่างการรอการตอบรับไรอันได้เตรียมการภายในห้องพักอย่างละเอียดรอบคอบเพื่อไม่ให้เกิดความผิดพลาดเขาเดินเข้าไปในครัวและตรวจสอบดูมีดทำครัวที่เตรียมไว้รวมถึงออกไปซื้ออุปกรณ์ทำความสะอาดเพิ่มเติมทั้งน้ำยาฆ่าเชื้อที่มีกลิ่นแรงและถุงพลาสติกสีดำขนาดใหญ่หลายใบมาเก็บซ่อนไว้ในตู้เสื้อผ้าเพื่อให้พร้อมใช้งานทันทีหลังเสร็จสิ้นภารกิจสิ่งสำคัญที่สุดในแผนครั้งนี้คือการทำให้ทางสะดวกไรอันได้ส่งข้อความหาโนเวลเพื่อบอกให้แฟนหนุ่มออกไปทำธุระข้างนอกหรือไปเดินเล่นที่ห้างสรรพสินค้าโดยอ้างว่าเขาต้องใช้สมาธิในการคุยงานชิ้นสำคัญกับเพื่อนที่จะมาหาเพื่อให้มั่นใจว่าในช่วงเวลาที่แฮร์รี่เดินทางมาถึงจะไม่มีใครอื่นอยู่ภายในห้องนอกจากเขากับเหยื่อที่เขากำลังจะลงมือในช่วงเย็นเขายังจัดเตรียมกระเป๋าเดินทางขนาดใหญ่2 ใบวางทิ้งไว้ในมุมที่มืดที่สุดของห้องและจัดการเคลียร์พื้นที่บริเวณกลางห้องให้โล่งๆเพื่อป้องกันไม่ให้สิ่งของเกะกะระหว่างการลงมือและเพื่อให้ง่ายต่อการทำความสะอาดคราบเลือดในภายหลังไรอันตรวจสอบรอบห้องพักและตำแหน่งของกล้องวงจรปิดในอาคารอย่างละเอียดแม้เขาจะมีความชำนาญจากการฆ่าคนในที่ลับตาเหมือนที่จมบังมาแล้วแต่ครั้งนี้เป็นการลงมือในพื้นที่ปิดที่รายล้อมไปด้วยห้องพักของผู้อื่นมากมายในอพาร์ตเมนต์ที่เต็มไปด้วยระบบรักษาความปลอดภัยบรรยากาศภายในห้องพักเต็มไปด้วยความเคร่งเครียดในขณะที่ไรอันนั่งรอการมาถึงของเหยื่อจนกระทั่งแฮร์รี่เดินทางมาถึงหน้าอพาร์ตเมนต์และตรงไปที่ห้องพักของไรอันทันทีเมื่อเสียงเคาะประตูหน้าห้องดังขึ้นไรอันเปิดประตูรับแฮร์รี่ด้วยรอยยิ้มที่ดูเป็นมิตรและเชื้อเชิญให้แขกผู้มั่งคั่งเข้ามาในห้องพักบรรยากาศภายในห้องพักเริ่มมีความตึงเครียดแฝงอยู่แม้จะมีการสนทนาที่ดูเหมือนปกติไรอันพยายามเก็บงำอารมณ์ความโกรธแค้นจากการถูกดูหมิ่นศักดิ์ศรีและความรู้สึกว่าโนเวลกำลังถูกล่วงเกินในขณะเดียวกันสายตาของเขาก็จดจ้องไปที่ทรัพย์สินที่แฮร์รี่นำติดตัวมาด้วยไม่ว่าจะเป็นกุญแจรถยนต์หรูที่วางอยู่บนโต๊ะกระเป๋าสตางค์ที่เต็มไปด้วยเงินสดและบัตร ATM รวมถึงโทรศัพท์มือถือราคาแพงสิ่งเหล่านี้คือเครื่องมือสำคัญที่จะช่วยต่ออายุความหรูหราในเมืองเดปอกของเขาออกไปได้อีกระยะหนึ่งโดยไม่ต้องกังวลเรื่องค่าใช้จ่ายแรงจูงใจเรื่องความหึงหวงที่รุนแรงและความโลภในทรัพย์สินได้หลอมรวมกันอย่างสมบูรณ์แบบไรอันตัดสินใจอย่างเด็ดขาดในนาทีนั้นว่าแฮร์รี่จะไม่มีวันได้เดินออกจากห้องพักแห่งนี้ไปในสภาพที่มีลมหายใจเขาไม่ต้องการให้ใครหน้าไหนมาแทรกกลางระหว่างเขากับโนเวลและเขาจะไม่ยอมกลับไปใช้ชีวิตที่ยากจนขัดสนเหมือนในชุมชนไมโจอีกเด็ดขาดในขณะที่ในใจของเขาจดจ่ออยู่ที่ตำแหน่งของมีดที่ซ่อนไว้แฮร์รี่ก็ยังคงพูดถึงความสัมพันธ์ของเขากับโนเวลอยู่ต่อเนื่องซึ่งแต่ละคำพูดล้วนยิ่งตอกย้ำความโกรธแค้นในใจของไรอันให้พุ่งสูงถึงขีดสุดเขาดูนาฬิกาและรอจังหวะที่แฮร์รี่จะหันหลังให้หรืออยู่ในตำแหน่งที่เสียเปรียบที่สุดเพื่อเริ่มลงมือตามแผนการที่จัดเตรียมมาอย่างดิบดีสถานการณ์ระหว่างไรอันและแฮร์รี่เริ่มทวีความรุนแรงถึงขีดสุดเมื่อทั้งคู่เริ่มเปิดฉากโต้เถียงกันเรื่องความสัมพันธ์ส่วนตัวไรอันเกิดความไม่พอใจอย่างมากหลังจากอ้างว่าแฮร์รี่ได้พยายามเสนอเงินและผลประโยชน์เพื่อขอมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับโนเวลซึ่งเป็นแฟนหนุ่มของเขาความโกรธแค้นทำให้ไรอันตัดสินใจหยิบมีดทำครัวที่เตรียมไว้พุ่งเข้าใส่แฮร์รี่ในทันทีแรงประทะทำให้ทั้งคู่ถลำเข้าไปในพื้นที่แคบของห้องน้ำไรอันใช้มีดจ้วงแทงไปที่ลำตัวและหน้าอกของแฮร์รี่ซ้ำแล้วซ้ำเล่าอย่างรุนแรงแฮร์รี่พยายามปัดป้องแต่ไม่สามารถต้านทานได้จนกระทั่งเขาล้มลงพื้นห้องน้ำบาดแผลชะกันหลายจุดทำให้อวัยวะภายในเสียหายอย่างหนักและส่งผลให้แฮร์รี่สิ้นใจตายในที่เกิดเหตุทันทีหลังจากมั่นใจว่าแฮร์รี่เสียชีวิตแล้วไรอันก็เริ่มจัดการกับศพเพื่ออำพรางความผิดโดยเลือกใช้วิธีที่สยดสยองกว่าครั้งก่อนๆเขาใช้มีดทำครัวเล่มเดิมชำแหละร่างของแฮร์รี่ออกเป็นชิ้นๆอย่างเป็นลำดับขั้นตอนเริ่มจากการแยกส่วนศีรษะแขนและขาออกจากลำตัวจนกระทั่งร่างกายถูกแบ่งออกเป็น7 ส่วนเพื่อความสะดวกในการเคลื่อนย้ายออกจากอพาร์ตเมนต์หลังจากจัดการชิ้นส่วนศพเสร็จแล้วไรอันนำกระเป๋าเดินทางขนาดใหญ่2 ใบที่เตรียมไว้มาวางรอที่หน้าห้องน้ำเขาเริ่มหยิบชิ้นส่วนร่างกายของแฮร์รี่ที่ล้างสะอาดแล้วบรรจุลงไปในกระเป๋าอย่างระมัดระวังเพื่อไม่ให้เกิดการรั่วซึมของเหลวในระหว่างการขนย้ายเขาหยิบเสื้อผ้าของเหยื่อและผ้าขนหนูภายในห้องพักมาห่อหุ้มชิ้นส่วนแต่ละชิ้นและอัดลงไปตามช่องว่างภายในกระเป๋าเดินทางจากนั้นเขาใช้เวลาหลายชั่วโมงตลอดทั้งคืนมาระดมขัดถูพื้นและผนังห้องน้ำเพื่อทำลายหลักฐานทั้งหมดเขาเก็บกวาดข้าวของส่วนตัวของแฮร์รี่ทั้งหมดรวมถึงโทรศัพท์มือถือกระเป๋าตังค์
และบัตรเครดิตหลายใบของแฮร์รี่มาใส่ไว้ในกระเป๋าของตัวเอง ก่อนจะออกจากห้องพักไรอันเดินตรวจสอบทุกซอกทุกมุมของห้องพักอีกครั้งเพื่อให้มั่นใจว่าไม่มีร่องรอยนิ้วมือหรือคราบเลือดหลงเหลืออยู่ในช่วงกลางดึกของคืนเดียวกันขณะที่ผู้คนในอพาร์ตเมนต์ยังไม่พลุกพล่านไรอันตัดสินใจลากกระเป๋าเดินทางทั้ง2 ใบออกจากห้องพักกล้องวงจรปิดของที่พักสามารถบันทึกภาพของเขาขณะกำลังลากกระเป๋าทั้ง2 ใบผ่านโถงทางเดินและกดลิฟต์ลงมาที่ชั้นล่างได้อย่างชัดเจนเมื่อถึงชั้นล่างเขาเดินผ่านเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของอาคารที่กำลังเข้าเวรอยู่โดยไม่มีอาการพิรุธใดๆเขาเดินออกไปเรียกแท็กซี่ที่จอดรอผู้โดยสารอยู่ด้านหน้าอาคารและขอความช่วยเหลือจากพนักงานขับรถให้ช่วยยกกระเป๋าทั้ง2 ใบขึ้นเก็บไว้ที่กระโปรงหลังรถเขาบอกจุดหมายปลายทางเป็นย่านปอนดกอินดะในจาการ์ตาใต้ในระหว่างการเดินทางไรอันบอกให้คนขับแท็กซี่เลี้ยวเข้าไปที่มืดไปทางย่านเกบากูซันแทนโดยอ้างว่าจะมีเพื่อนมารอรับอยู่แม้จะมีความสงสัยเกิดขึ้นแต่คนขับก็ไม่ได้โต้แย้งเพราะเห็นว่าผู้โดยสารยังคงนั่งนิ่งเฉยและดูไม่มีพิรุธจนกระทั่งรถวิ่งไปถึงจุดที่ไรอันกำหนดไว้เมื่อรถแท็กซี่วิ่งมาถึงบนถนนที่ค่อนข้างลับตาคนใกล้กับสวนสัตว์รากูนันในย่านเกบากูซันไรอันจ่ายค่าโดยสารและหิ้วกระเป๋าทั้ง2 ใบลงจากรถเขารอจนกระทั่งรถแท็กซี่ขับลับตาไปจึงเดินไปยังจุดที่มีพุ่มไม้หนาทึบก่อนจะทิ้งกระเป๋าเพื่อไม่ให้คนสัญจรผ่านไปมาสังเกตเห็นได้ง่ายเมื่อมั่นใจว่ากำจัดหลักฐานชิ้นใหญ่เสร็จสิ้นเขาจึงเรียกรถแท็กซี่อีกคันเพื่อเดินทางกลับไปยังอพาร์ตเมนต์ที่เดปอกทันทีที่ถึงห้องพักไรอันเริ่มดำเนินการตรวจสอบทรัพย์สินของแฮร์รี่ที่เหลืออยู่ทั้งหมดเพื่อเตรียมนำไปใช้และทำลายหลักฐานการหายตัวไปของเหยื่อก่อนจะเริ่มแผนการถอนเงินออกจากบัญชีของแฮร์รี่วันที่ 12 กรกฎาคมบริเวณริมถนนย่านเคบากูซันจาการ์ตาใต้ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากทางเข้าสวนสัตว์รากูนันมากนักคนเก็บขยะรายหนึ่งที่กำลังเดินคุ้ยหาของเก่าได้สะดุดตากับกระเป๋าเดินทางใบใหญ่ที่ถูกทิ้งไว้ข้างทางท่ามกลางพงหญ้าเมื่อเขาตัดสินใจรูดซิปเปิดออกดูเพื่อหาของมีค่าแต่กลับต้องพบกับภาพที่น่าสยดสยองเมื่อพบเข้ากับชิ้นส่วนมนุษย์ที่ถูกตัดแยกออกจากกันบรรจุอยู่ในกระเป๋าใบนั้นทำให้เขาต้องรีบแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจในพื้นที่ทันทีเมื่อเจ้าหน้าที่หน่วยสืบสวนคดีฆาตกรรมเข้าควบคุมพื้นที่และตรวจสอบภายในกระเป๋าทั้ง2 ใบพวกเขาพบชิ้นส่วนอวัยวะรวม7 ชิ้นประกอบด้วยส่วนลำตัวที่ไม่มีหัวแขนและขาซึ่งแต่ละชิ้นถูกห่อหุ้มด้วยถุงพลาสติกและมีเสื้อผ้าขนหนูห่อซ้อนไว้อีกชั้นอย่างเป็นระเบียบตำรวจเริ่มกั้นเขตพื้นที่เกิดเหตุและทำการเก็บกู้วัตถุพยานรอบบริเวณนั้นเพื่อหาเบาะแสเกี่ยวกับบุคคลที่นำกระเป๋าใบนี้มาทิ้งไว้ชิ้นส่วนศพถูกส่งไปยังโรงพยาบาลตำรวจเพื่อทำการชันสูตรอย่างละเอียดในทันทีเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานสามารถเก็บกู้ลายนิ้วมือที่ยังคงชัดเจนและตรวจพบรอยสักเฉพาะตัวบนผิวหนังของเหยื่อซึ่งข้อมูลเหล่านี้ตรงกับฐานข้อมูลประวัติบุคคลของเฮรี่ซานโตโซพนักงานบริษัทในจาการ์ตาที่ครอบครัวแจ้งความคนหายไว้ก่อนหน้านี้เพียง1 วันหลังจากที่เขาไม่ได้กลับบ้านหลังเสร็จจากการทำงานตามปกติญาติของเฮรี่ยืนยันว่าเขาออกจากบ้านพร้อมกับรถยนต์ส่วนตัวและทรัพย์สินหลายรายการรวมถึงบัตรเครดิตและโทรศัพท์มือถือตำรวจเริ่มขยายผลจากการตรวจสอบบันทึกการใช้โทรศัพท์มือถือของเหยื่อจนพบว่าในช่วงเวลาไม่กี่ชั่วโมงก่อนจะหายตัวไปเฮรี่มีการติดต่อสื่อสารอย่างต่อเนื่องกับบุคคลชื่อไรอันและคนรักของเขาที่ชื่อโนเวลซึ่งเป็นเบาะแสแรกที่เชื่อมโยงผู้ต้องสงสัยเข้ากับตัวเหยื่อในคืนที่เกิดคดีฆาตกรรมในขณะที่ทีมสืบสวนกำลังตามหาตัวผู้ต้องสงสัยในวันเดียวกันนั้นระบบรักษาความปลอดภัยของธนาคารได้ส่งสัญญาณแจ้งเตือนการใช้บัตรเครดิตของเฮรี่ที่ห้างสรรพสินค้ามาโกซิตี้ในย่านเดปอกไรอันได้นำบัตรเครดิตของเหยื่อไปรูดซื้อโทรศัพท์มือถือราคาแพงและสินค้าอิเล็กทรอนิกส์อื่นๆหลายรายการอย่างไม่เกรงกลัวเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงเร่งประสานงานเพื่อตรวจสอบกล้องวงจรปิดในบริเวณร้านค้าที่เกิดการทำธุรกรรมภาพจากกล้องวงจรปิดแสดงให้เห็นใบหน้าของไรอันอย่างชัดเจนขณะที่เขากำลังเซ็นชื่อในใบเสร็จด้วยท่าทางที่ดูผ่อนคลายและไม่มีพิรุธใดๆเขามาในชุดที่ดูดีและใช้เวลาเดินเลือกซื้อของอยู่ในห้างนานนับชั่วโมง
ข้อมูลจากกล้องวงจรปิดนี้กลายเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญที่ยืนยันว่าไรอันคือผู้อยู่เบื้องหลังการหายตัวไปของแฮร์รี่และกำลังนำทรัพย์สินของผู้ตายออกมาใช้จ่ายอย่างต่อเนื่องหลังจากทิ้งชิ้นส่วนศพลงข้างทางได้ไม่นาน วันที่ 15 กรกฎาคม ปี 2008 เจ้าหน้าที่ตำรวจได้รับข้อมูลสายลับว่าไรอันกำลังอยู่บ้านพักของโนเวลที่เปอร์โซมาคายังงันในย่านมากอนดาเมืองเดปอกกำลังตำรวจจู่โจมเข้าไปปิดล้อมบ้านพักเป้าหมายหลังจากสืบทราบเบาะแสจากการใช้บัตรเครดิตของเหยื่อภายในห้องนั้นไรอันกำลังพักผ่อนอยู่กับแฟนหนุ่มโนเวลเขาไม่ได้ขัดขืนแต่กลับให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาจนกระทั่งตำรวจนำหลักฐานภาพจากกล้องวงจรปิดขณะเขากดเงินจากตู้ ATM และใบเสร็จการซื้อโทรศัพท์มือถือด้วยบัตรเครดิตของคนตายมาแสดงให้เขาดูระหว่างการควบคุมตัวไรอันและแฟนหนุ่มถูกนำตัวไปสอบปากคำเพิ่มเติมที่กองบัญชาการตำรวจจาการ์ตาเจ้าหน้าที่พยายามกดดันให้เขาเปิดเผยสถานที่ที่ใช้ในการแยกส่วนศพซึ่งไรอันยอมรับว่าเหตุการณ์ทั้งหมดเกิดขึ้นภายในห้องพักของเขาที่อพาร์ตเมนต์ในเดปอกตำรวจจึงนำกำลังเข้าตรวจค้นห้องพักดังกล่าวและพบหลักฐานสำคัญเป็นรอยเลือดที่ยังหลงเหลืออยู่ในรอยแยกของพื้นกระเบื้องและในห้องน้ำแม้จะมีการทำความสะอาดไปแล้วอย่างดีก็ตามนอกจากนี้ยังพบอุปกรณ์มีดและของมีคมที่คาดว่าใช้ในการก่อเหตุจัดวางไว้อย่างเป็นระเบียบภายในกองบัญชาการตำรวจในจาการ์ตาได้นำตัวไรอันพร้อมกับโนเวลแฟนหนุ่มของเขามาสอบสวนอย่างหนักในตอนแรกเขาพยายามเบี่ยงเบนประเด็นโดยอ้างว่าเป็นเพียงการป้องกันตัวแต่เมื่อถูกกดดันด้วยหลักฐานรอยนิ้วมือและวัตถุพยานต่างๆไรอันจึงยอมเปิดปากรับสารภาพว่าเป็นคนลงมือฆ่าแฮร์รี่ในอพาร์ตเมนต์ในเมืองเดปอกจริงโนเวลไม่ได้มีส่วนรู้เห็นใดๆโดยอ้างว่าทำไปเพราะความหึงหวงที่แฮร์รี่พยายามเสนอเงินเพื่อขอมีเพศสัมพันธ์กับโนเวลต่อหน้าเขารวมถึงต้องการชิงทรัพย์เอาเงินในบัญชีธนาคารของแฮร์รี่ไปใช้หนี้สินพนักงานสอบสวนสังเกตเห็นความผิดปกติในระหว่างการสอบปากคำเพราะไรอันเล่าเหตุการณ์การหั่นศพแยกส่วนออกเป็น7ชิ้นด้วยความใจเย็นและให้รายละเอียดที่แม่นยำเกินกว่าจะเป็นการลงมือครั้งแรกการสอบสวนดำเนินต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ 16 กรกฎาคม ปี 2008 เมื่อตำรวจเริ่มกดดันเกี่ยวกับพฤติกรรมที่ดูเชี่ยวชาญในการจัดการศพไรอันกลับเริ่มหลุดปากพูดข้อมูลที่ทำให้พนักงานสอบสวนทุกคนในห้องต้องตกตะลึงเมื่อเขาไม่ได้เพียงแค่ยอมรับผิดในคดีของแฮร์รี่เท่านั้นแต่เขากลับพูดออกมาด้วยน้ำเสียงเรียบเฉยว่าแฮร์รี่ไม่ใช่คนแรกและเริ่มเปิดเผยว่าเขามีความลับที่ซ่อนอยู่ที่บ้านเกิดไรอันระบุจำนวนเหยื่อที่เขาเคยฆาตกรรมไปก่อนหน้านี้อีกหลายรายโดยบอกว่าศพเหล่านั้นถูกฝังไว้ในสวนหลังบ้านของพ่อแม่เขาเองข้อมูลนี้ทำให้คดีฆาตกรรมธรรมดากลายเป็นคดีฆาตกรรมต่อเนื่องที่สะเทือนขวัญในอินโดนีเซียทันทีตำรวจจาการ์ตารีบประสานงานด่วนไปยังสถานีตำรวจจอมบังในชวาตะวันออกเพื่อสั่งการให้มีการปิดกั้นพื้นที่บ้านของเขาในชุมชนไมโจและเตรียมระดมกำลังเจ้าหน้าที่นิติวิทยาศาสตร์เข้าตรวจสอบพื้นที่เพื่อค้นหาซากศพตามที่เขาอ้างข่าวการจับกุมฆาตกรหั่นศพที่อาจเป็นฆาตกรต่อเนื่องรายใหญ่ที่สุดคนหนึ่งของประเทศเริ่มแพร่กระจายไปตามสื่อลักทุกช่องทางขบวนรถของตำรวจเคลื่อนที่ผ่านฝูงชนที่เริ่มมาดักรอหน้าบ้านของครอบครัวไรอันเมื่อไปถึงที่หมายไรอันเขาเดินนำเจ้าหน้าที่เข้าไปยังบริเวณพื้นที่หลังบ้านที่เขาเคยใช้เงินจากการฆ่าเหยื่อมาปรับปรุงเป็นห้องส่วนตัวและสวนพักผ่อนพร้อมกับเริ่มชี้จุดในสวนหลังบ้านที่เขาขุดหลุมฝังร่างของเหยื่อรายก่อนๆและจุดที่ฝังศพในบ่อปลาเก่าเอาไว้ทีละจุดอย่างแม่นยำวันที่ 21 กรกฎาคม ปี 2008 ปฏิบัติการขุดค้นในสวนหลังบ้านเริ่มต้นขึ้นอย่างเต็มรูปแบบโดยมีไรอันเป็นผู้นำชี้ตำแหน่งแต่ไรอันชี้เพียง4 รายที่ถูกฝังในบ่อปลาเก่าเท่านั้นเจ้าหน้าที่เริ่มขุดพบซากศพของกูรูปรามูเดียลัมบังเหยื่อรายแรกที่หายตัวไปตั้งแต่ปี 2007 จากนั้นเจ้าหน้าที่พบศพของอาริลเกรดี้และวินเซนต์การขุดค้นเป็นไปอย่างทุลักทุเลเนื่องจากมีชาวบ้านนับพันคนมาดูเหตุการณ์มีทั้งชาวบ้านปีนต้นไม้เพื่อดูและตะโกนสาปแช่งไรอันทำให้ตำรวจทำงานลำบากจนตำรวจต้องวางกำลังอารักขาอย่างแน่นหนาและการขุดรอบที่ 2 วันที่ 28 กรกฎาคม ปี 2008 ไรอันให้การเพิ่มโดยขยายไปถึงบริเวณทั้งหมดครอบคลุมสวนหลังบ้านการขุดค้นดำเนินไปอย่างตึงเครียด
จนกระทั่งถึงจุดที่สร้างความสะเทือนใจสูงสุดกับทีมสอบสวนและพยานในพื้นที่เมื่อเจ้าหน้าที่ขุดพบหลุมขนาดใหญ่ที่มีร่างสองร่างถูกฝังทับซ้อนกันอยู่นั่นคือร่างของนานิกฮิดายาติและลูกสาวชื่อซิลเวียที่หายตัวไปพร้อมกันเมื่อหลายเดือนก่อนภาพที่ปรากฏตรงหน้าไม่ใช่เพียงซากศพแต่คือความโหดเหี้ยมที่ชัดเจนที่สุดเมื่อเจ้าหน้าที่พบรองเท้าแตะสีแดงคู่เล็กๆของเด็กหญิงตกอยู่ในหลุมดินข้างๆร่างของแม่ถูกฝังอยู่ด้วยกันในท่าทางที่ร่างของแม่ดูเหมือนพยายามโอบกอดลูกสาวไว้ในขณะที่เจ้าหน้าที่ประคองร่างของซิลเวียขึ้นมาอย่างระมัดระวังไรอันเพียงให้ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับลำดับการฝังร่างทั้งสองว่าเขาเลือกจุดนี้เพราะเป็นพื้นที่เงียบที่สุดของสวนเขายังคงให้รายละเอียดถึงวิธีการจัดวางศพเพื่อประหยัดเนื้อที่ในการฝังหลังจากเสร็จสิ้นการขุดค้นในวันที่ 28 กรกฎาคม ปี 2008 ตำรวจพบศพในสวนหลังบ้านที่จมบังรวมทั้งหมด 10 ราย เมื่อนับรวมกับเฮรี่ที่ถูกฆ่าในจาการ์ตาทำให้ยอดผู้เสียชีวิตที่ไรอันลงมือฆ่าพุ่งสูงถึง 11 ราย การค้นพบศพในบ้านพักที่จมบังยังนำไปสู่การเปิดโปงความผิดพลาดครั้งใหญ่ในกระบวนการยุติธรรมของอินโดนีเซียโดยเฉพาะในคดีของมูฮัมหมัดอัสโรนีซึ่งเป็นหนึ่งในเหยื่อที่ถูกขุดพบในสวนหลังบ้านของไรอันก่อนหน้านี้ตำรวจจมบังเคยจับกลุ่มชาย3 คนคืออิหม่ามและพรรคพวกอีก2 คนในข้อหาฆาตกรรมอัสโรนีโดยที่คนทั้ง3ถูกบีบบังคับในระหว่างการสอบสวนจนยอมรับสารภาพและศาลได้ตัดสินจำคุกพวกเขาไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่เมื่อร่างที่แท้จริงของอัสโรนีถูกขุดขึ้นมาจากบ้านของไรอันและมีการยืนยันตัวตนด้วยรอยสักและเสื้อผ้าเหตุการณ์นี้จึงกลายเป็นข่าวเช้าระดับประเทศที่โจมตีประสิทธิภาพการทำงานของตำรวจอย่างรุนแรงว่ามีการจับแพะเกิดขึ้นแรงกดดันจากสื่อมวลชนและประชาชนทำให้กระทรวงยุติธรรมต้องรีบตรวจสอบสำนวนคดีใหม่เพื่อเตรียมการปล่อยตัวผู้บริสุทธิ์ทั้ง3 คนในเวลาต่อมาทว่าชีวิตของพวกเขาได้พังทลายไปแล้วจากการถูกตราหน้าว่าเป็นฆาตกรและต้องติดคุกในสิ่งที่พวกเขาไม่ได้ทำข้อมูลจากผลการตรวจ DNA และการยืนยันจากครอบครัวเหยื่อรายอื่นๆเริ่มทยอยออกมามัดตัวไรอันอย่างแน่นหนาทำให้เขากลายเป็นอาชญากรที่ถูกเกลียดชังมากที่สุดในประวัติศาสตร์สมัยใหม่ของอินโดนีเซียจากการฆาตกรรมต่อเนื่องที่กินเวลานานข้ามปีโดยไม่มีใครสงสัยความจริงที่ถูกฝังไว้ใต้ดินเริ่มถูกขุดขึ้นมาเปิดเผยต่อสาธารณะทีละนิดไรอันให้รายละเอียดเกี่ยวกับการฆ่าเหยื่อแต่ละรายเพื่อชิงทรัพย์ทั้งโทรศัพท์มือถือบัตร ATM และรถยนต์โดยเงินที่ได้มาเขาเอาไปใช้ซื้อเสื้อผ้าแบรนด์เนมศัลยกรรมใบหน้าและเลี้ยงดูแฟนหนุ่มเพื่อให้สถานะทางสังคมดูดีขึ้นการสืบสวนระบุว่าไรอันใช้วิธีล่อลวงเหยื่อด้วยการทำความรู้จักผ่านโทรศัพท์หรือการนัดแนะไปที่บ้านเพื่อทำกิจกรรมทางศาสนาหรือพูดคุยเรื่องธุรกิจก่อนจะฉวยโอกาสทำร้ายจนเสียชีวิตและฝังศพทิ้งในที่ดินของตัวเองยอดเหยื่อ11 รายนี้ได้รับการยืนยันว่าเป็นจำนวนที่แน่นอนตามคำสารภาพและหลักฐานทางนิติวิทยาที่พบบริเวณที่เกิดเหตุทั้งหมดในเขตจมบังและจาการ์ตาความสงสัยเริ่มพุ่งไปที่ครอบครัวของฆาตกรว่าเหตุใดการฆาตกรรมและการฝังศพจำนวนมากขนาดนี้ถึงเกิดขึ้นได้โดยที่คนในบ้านไม่รู้เห็นตำรวจจึงนำตัวอาฮมัดผู้เป็นพ่อและคาซิยัตตุนแม่ของไรอันมาสอบสวนอย่างเคร่งเครียดในฐานะผู้ต้องสงสัยสมรู้ร่วมคิดพ่อให้การกับตำรวจว่าเขาเคยช่วยไรอันขุดหลุมบางหลุมในสวนจริงแต่ลูกชายอ้างว่าขุดเพื่อเป็นหลุมทิ้งขยะหรือปลูกผักของเขาทำให้เขาไม่ได้เอะใจแม้จะมีความผิดปกติเรื่องกลิ่นหรือลักษณะการขุดในช่วงกลางคืนส่วนคาซิยัตตุนยืนยันว่าไรอันเป็นลูกที่กตัญญูและเคร่งครัดในศาสนาและมักจะทำตัวเรียบร้อยเสมอเมื่ออยู่บ้านเธออ้างว่าไม่เคยได้ยินเสียงกรีดร้องหรือการต่อสู้ใดๆแม้ผลการสืบสวนเบื้องต้นจะชี้ว่าไรอันลงมือเพียงลำพังโดยใช้ช่วงเวลาที่พ่อแม่ไม่อยู่บ้านหรือพักผ่อนในการฝังศพเพื่ออำพรางความผิดแต่เจ้าหน้าที่ยังคงตั้งข้อสังเกตถึงความเงียบเฉยของคนในบ้านต่อพฤติกรรมประหลาดของเขาตลอดหลายปีที่ผ่านมาในขณะที่การสืบสวนคดีหลักดำเนินไป
ตำรวจได้ดำเนินการทางกฎหมายกับโนเวลแฟนหนุ่มของไรอันโดยมีการตั้งข้อหาพัวพันกับการรับของโจรและสมรู้ร่วมคิดในเหตุการณ์ฆาตกรรมเฮรี่เนื่องจากพบหลักฐานว่าเขาเป็นผู้นำเงินจากบัตร ATM ของเหยื่อไปใช้จ่ายและครอบครองทรัพย์สินบางส่วนโนเวลได้ค้านการต่อสู้ในชั้นสอบสวนโดยอ้างว่าเขาถูกไรอันหลอกลวงเกี่ยวกับที่มาของเงินทั้งหมดโดยเข้าใจมาตลอดว่าไรอันเป็นคนฐานะดีที่มีมรดกจากครอบครัวหรือมีรายได้จากการทำธุรกิจส่วนตัวเขาปฏิเสธว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องในการฆ่าหรือการหั่นศพใดๆแต่อย่างไรก็ตามตำรวจพบความขัดแย้งในคำให้การเมื่อเปรียบเทียบกับภาพจากกล้องวงจรปิดที่บันทึกเหตุการณ์ช่วงที่พวกเขานำทรัพย์สินของเหยื่อไปขายพนักงานสอบสวนจึงตัดสินใจแยกสำนวนการฟ้องร้องของโนเวลออกจากคดีฆาตกรรมต่อเนื่องเป็นเพียงผู้ต้องสงสัยรับของโจรเพื่อให้ง่ายต่อการดำเนินคดีอาญาและป้องกันความล่าช้าในชั้นศาลซึ่งโนเวลยังคงถูกควบคุมตัวอย่างแน่นหนาเพื่อป้องกันการหลบหนีระหว่างรอการพิจารณาคดีในช่วงเดือนธันวาคมปี 2008 ความผิดพลาดครั้งใหญ่ของกระบวนการสืบสวนในคดีของมูฮัมหมัด อัสโรลีได้รับการแก้ไขอย่างเป็นทางการเมื่อศาลฎีกาอินโดนีเซียมีคำสั่งยกฟ้องและปล่อยตัวผู้บริสุทธิ์3 คนได้แก่อิหม่ามคัมบาลีเดวิดปริยันโตและมามันสุกิยันโตซึ่งก่อนหน้านี้ถูกศาลตัดสินจำคุกจากการรับสารภาพในคดีฆาตกรรมอัสโรลีทั้งที่ความจริงแล้วอัสโรลีเป็นเหยื่อรายหนึ่งของไรอันการปล่อยตัวครั้งนี้มาพร้อมกับเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักต่อการทำงานของตำรวจในเขตจมบังเนื่องจากมีการเปิดเผยว่าผู้ต้องหาทั้ง3ถูกซ้อมทรมานอย่างหนักในระหว่างการสอบสวนเพื่อให้ยอมรับสารภาพในสิ่งที่พวกเขาไม่ได้ทำทางราชการและกรมตำรวจอินโดนีเซียต้องออกมาแสดงความรับผิดชอบด้วยการขอโทษต่อสาธารณชนพร้อมทั้งดำเนินการจ่ายค่าชดเชยค่าเสียหายและค่าเสียโอกาสให้แก่ครอบครัวของผู้บริสุทธิ์เหล่านี้เพื่อพยายามเยียวยาความผิดพลาดที่เกิดขึ้นก่อนที่ไรอันจะสารภาพความจริงสภาพจิตใจของไรอันระหว่างถูกคุมขังในเดือนสิงหาคมปี 2008 สร้างความตระหนกใจแก่เจ้าหน้าที่เรือนจำและทีมแพทย์อย่างมากเขามักจะแสดงท่าทางหยิ่งพยองและดูเหมือนจะพึงพอใจกับการเป็นจุดสนใจของสื่อมวลชนทุกครั้งที่ถูกนำตัวออกมาปรากฏตัวต่อหน้าสาธารณะเขาจะยิ้มแย้มและโบกมือให้กล้องราวกับเป็นบุคคลสำคัญที่มีชื่อเสียงแทนที่จะแสดงความสลดใจต่อความผิดที่ก่อขึ้นในห้องขังเขายังแสดงความไร้ความรู้สึกผิดด้วยการร้องเพลงซึ่งเป็นเพลงรักที่เขาชื่นชอบด้วยน้ำเสียงที่สดใสราวกับว่าเหตุการณ์เลวร้ายที่เกิดขึ้นนั้นไม่ได้ส่งผลกระทบต่อจิตใจของเขาเลยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านจิตเวชที่เข้ามาประเมินสภาพจิตใจของเขาระบุว่าเขามีพฤติกรรมในลักษณะต่อต้านสังคมและมีความต้องการเป็นจุดสนใจอย่างรุนแรงแต่เขามีสติสัมปชัญญะครบถ้วนสมบูรณ์ทั้งหมดในขณะที่ลงมือทำความผิดทุกครั้งคณะแพทย์ชี้ชัดว่าเขาสามารถแยกแยะผิดชอบชั่วดีได้เป็นอย่างดีและมีความสามารถทางสติปัญญาในระดับที่สูงพอที่จะวางแผนที่ซับซ้อนได้รวมถึงการปกปิดอำพรางคดีฆาตกรรมต่อเนื่องในจมบังมาได้นานแรมปีโดยไม่มีใครสงสัยพฤติกรรมการโยกย้ายทรัพย์สินและการใช้บัตรเครดิตของเหยื่อหลังการฆาตกรรมแสดงถึงการตัดสินใจที่อยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริงไม่ใช่ภาพหลอนหรืออาการทางจิตเวชที่ควบคุมไม่ได้เมื่อเข้าสู่วันพุธที่ 26 พฤศจิกายน ปี 2008 กระบวนการพิจารณาคดีของเวรี่อิดัมเฮนยันยาหรือไรอันได้เริ่มต้นขึ้นอย่างเป็นทางการที่ศาลแขวงเดปอกโดยมุ่งเน้นไปที่คดีฆ่าหันศพเป็นหลักไรอันได้ปรากฏตัวต่อหน้าสื่อมวลชนและสาธารณชนด้วยท่าทีที่ดูผ่อนคลายเขาทำตัวเหมือนดาราที่กำลังตกเป็นเป้าสายตาและทางอัยการได้ยื่นฟ้องเขาในข้อหาฆาตกรรมโดยไตร่ตรองไว้ก่อนซึ่งมีโทษสูงสุดคือการประหารชีวิตโดยชี้ให้เห็นว่าการเตรียมมีดและการวางแผนล่อลวงเฮรี่มาที่อพาร์ตเมนต์ไม่ใช่การกระทำที่เกิดจากอารมณ์ชั่ววูบแต่เป็นการวางแผนที่จัดเตรียมไว้เป็นขั้นตอนในการพิจารณาคดีช่วงต้นปี 2009 พยานหลักฐานสำคัญถูกนำมาแสดงต่อศาลอย่างละเอียดทั้งชิ้นส่วนศพที่ถูกหั่นเป็น7ชิ้น
ภาพถ่ายสภาพหลุมศพที่ขุดพบในจมบังและทรัพย์สินของเหยื่อที่ถูกยึดได้จากตัวเขาทางด้านทีมทนายความฝ่ายจำเลยพยายามใช้กลยุทธ์ต่อสู้คดีโดยอ้างว่าไรอันมีอาการป่วยทางจิตและมีความผิดปกติทางอารมณ์ซึ่งเป็นผลมาจากสภาพแวดล้อมในวัยเด็กไรอันพยายามให้การต่อศาลว่าเขามักจะสูญเสียการควบคุมตัวเองเมื่อรู้สึกว่าถูกคุกคามหรือผิดหวังในความรักเพื่อหวังให้ศาลพิจารณาลดหย่อนโทษจากเหตุแห่งสภาวะทางจิตที่ไม่ปกติผลการตรวจสภาพจิตใจจากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านจิตเวชที่เคยประเมินก่อนหน้านี้ถูกยื่นต่อศาลกลายเป็นหลักฐานสำคัญที่หักล้างข้อต่อสู้ของฝ่ายจำเลยศาลจึงมีคำวินิจฉัยไม่ยอมรับข้ออ้างเรื่องอาการป่วยทางจิตและระบุว่าไรอันต้องรับผิดชอบต่อการกระทำของตนเองในทางกฎหมายทุกประการโดยไม่มีเหตุบรรเทาโทษหลังจากการวินิจฉัยเรื่องสภาพจิตใจสิ้นสุดลงการสืบพยานยังคงดำเนินต่อไปด้วยความเข้มข้นโดยอัยการได้นำเจ้าหน้าที่นิติเวชที่ทำการชันสูตรศพของแฮร์รี่ขึ้นให้การเพื่ออธิบายถึงร่องรอยบาดแผลที่แสดงถึงความรุนแรงเกินกว่าการป้องกันตัวรายงานระบุว่าบาดแผลที่ลำคอและตามร่างกายของแฮร์รี่เกิดจากการโจมตีด้วยของมีคมอย่างแม่นยำและรุนแรงก่อนที่จะมีการแยกชิ้นส่วนในขณะที่ไรอันยังคงนั่งรับฟังบางครั้งเขายังคงมีการหันไปยิ้มให้กล้องของนักข่าวที่ประจำอยู่ในห้องพิจารณาคดียิ่งทำให้กระแสสังคมกดดันให้ลงโทษเขาอย่างหนักที่สุดในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ปี 2009 ในขณะที่การพิจารณาคดียังไม่สิ้นสุดหนังสือชีวประวัติชื่อ The Untold Story of Ryan ถูกตีพิมพ์และวางจำหน่ายทั่วประเทศอินโดนีเซียเนื้อหาภายในถูกเขียนขึ้นจากคำบอกเล่าของไรอันผ่านห้องขังโดยเขาอ้างว่าต้องการสื่อสารความจริงอีกด้านที่สังคมไม่เคยได้รับรู้เขาเขียนเล่าถึงปมด้อยในวัยเด็กการถูกกลั่นแกล้งเรื่องรสนิยมทางเพศและความกดดันจากคนรอบข้างที่บีบคั้นให้เขาต้องเลือกทางเดินที่ผิดหนังสือเล่มนี้สร้างกระแสวิพากษ์วิจารณ์และแรงต่อต้านอย่างรุนแรงจากกลุ่มครอบครัวผู้สูญเสียพวกเขามองว่านี่คือการแสวงหาผลประโยชน์จากศพและเป็นการเชิดชูอาชญากรให้กลายเป็นคนโด่งดังในสังคมแม้จะมีการเรียกร้องให้ระงับการจำหน่ายแต่หนังสือกลับขายดีและกลายเป็นที่พูดถึงอย่างมากซึ่งเป็นสิ่งที่ไรอันต้องการมาตลอดนั่นคือมีชื่อเสียงและได้รับความสนใจจากผู้คนในวงกว้างวันที่ 6 เมษายน ปี 2009 บรรยากาศภายในศาลแขวงเดปอกเต็มไปด้วยความตึงเครียดและสื่อมวลชนจำนวนมากที่เฝ้ารอการปิดตำนานฆาตกรต่อเนื่องรายนี้ผู้พิพากษาได้อ่านคำพิพากษาที่ระบุว่าเวรี่อีดัมเฮนยันยาหรือไรอันมีความผิดจริงในข้อหาฆาตกรรมโดยไตร่ตรองไว้ก่อนรวมทั้งหมด 11 รายโดยเน้นย้ำถึงความโหดเหี้ยมในการฆ่าแฮร์รี่และการสังหารเหยื่อรายอื่นๆอย่างต่อเนื่องเพื่อชิงทรัพย์ศาลพิจารณาว่าพฤติกรรมของเขาเป็นอันตรายต่อสังคมและไม่มีเหตุบรรเทาโทษจึงตัดสินให้ลงโทษสูงสุดคือการประหารชีวิตด้วยการยิงเป้าทันทีที่สิ้นคำตัดสินไรอันกลับแสดงพฤติกรรมที่ทำให้คนทั้งศาลตกตะลึงด้วยการหันไปยิ้มกว้างให้กล้องของนักข่าวเขาแสดงความมั่นใจและประกาศอย่างชัดเจนว่าจะยื่นอุทธรณ์สู้คดีต่อไปเพราะเชื่อว่าตนเองควรได้รับโอกาสให้มีชีวิตอยู่เพื่อแก้ไขความผิดทางด้านโนเวลแฟนหนุ่มที่เป็นต้นเหตุของคดีสุดท้ายเขาถูกตัดสินจำคุกเพียง10 เดือนในข้อหารับของโจรเนื่องจากตำรวจไม่สามารถหาหลักฐานเชื่อมโยงว่าเขามีส่วนร่วมในการฆ่าหรือหั่นศพได้แต่เขามีความผิดจากการนำเงินและบัตรเครดิตของเหยื่อไปใช้จ่ายหลังจากโนเวลได้รับการปล่อยตัวและประกาศตัดขาดความสัมพันธ์กับไรอันอย่างสิ้นเชิงเขาเข้าพิธีแต่งงานกับหญิงสาวคนหนึ่งเพื่อเริ่มต้นชีวิตใหม่ในสังคมและขอร้องให้ทุกคนลืมอดีตที่เขาเคยเกี่ยวข้องกับฆาตกรต่อเนื่องรายนี้ตั้งแต่ปี 2009 เป็นต้นมาไรอันถูกส่งตัวเข้าสู่ระบบเรือนจำอย่างเต็มรูปแบบหลังจากศาลแขวงเดปอกมีคำพิพากษาให้ประหารชีวิตทีมทนายความของเขาพยายามเดินหน้ายื่นอุทธรณ์ต่อศาลสูงของชวาตะวันตกเพื่อขอให้ลดโทษลงเป็นจำคุกตลอดชีวิตแต่ศาลยังคงยืนตามคำตัดสินเดิมต่อมาในปี 2010 เขาได้ยื่นคำร้องต่อศาลฎีกาอินโดนีเซียโดยเน้นประเด็นเรื่องสภาพจิตใจที่ไม่ปกติแต่ผู้พิพากษาพิจารณาว่าพฤติการการฆ่าและหั่นศพนั้นมีความซับซ้อนและมีการวางแผนมาอย่างดีจึงยกคำร้อง
ความพยายามสุดท้ายเกิดขึ้นในปี 2011 เมื่อเขาขอยื่นพิจารณาคดีใหม่โดยอ้างหลักฐานใหม่เกี่ยวกับอาการทางจิตเวช แต่ศาลมองว่าเป็นเพียงความพยายามยื้อเวลาและสั่งยกคำร้องในที่สุด ในช่วงเวลาที่ถูกคุมขังนี้ เขากลายเป็นนักโทษที่มีชื่อเสียงโด่งดัง และมีกลุ่มแฟนคลับจำนวนหนึ่งส่งจดหมายไปหาเขาที่เรือนจำอย่างสม่ำเสมอ บางฉบับเป็นจดหมายแสดงความรักหรือขอแต่งงานจากหญิงสาวที่หลงไหลในรูปลักษณ์และบุคลิกของเขาไรอันมักจะรักษาภาพลักษณ์ให้ดูสะอาดสะอ้านอยู่เสมอ เขาใช้เวลาไปกับการดูแลตัวเองและร่วมกิจกรรมสันทนาการของเรือนจำโดยเฉพาะการร้องเพลงซึ่งเขามักจะขับร้องด้วยรอยยิ้มที่ทำให้ผู้พบเห็นยากจะเชื่อว่าเขาคือฆาตกรต่อเนื่อง บทสรุปทางกฎหมายมาถึงจุดสิ้นสุดในเดือนกรกฎาคม 2012 เมื่อศาลฎีกาของอินโดนีเซียภายใต้การพิจารณาของผู้พิพากษาได้ประกาศคำตัดสินปฏิเสธคำร้องขออุทธรณ์ขั้นสุดท้ายหรือที่เรียกในกฎหมายอินโดนีเซียว่ากาซาซีของฝ่ายจำเลยศาลฎีการะบุว่าพยานหลักฐานจากจุดเกิดเหตุทั้งในเดปอกและจมบังรวมถึงคำรับสารภาพและผลการชันสูตรศพเหยื่อทั้ง 11 รายเป็นหลักฐานที่แน่นหนาพอเกินกว่าจะโต้แย้งเป็นอย่างอื่นได้คำตัดสินประหารชีวิตจึงถือเป็นที่สิ้นสุดในทางกฎหมายและไม่มีสิทธิอุทธรณ์ได้อีกต่อไปนอกจากนี้กระบวนการขออภัยโทษต่อประธานาธิบดีก็ไม่ได้รับการตอบสนองเนื่องจากความรุนแรงของคดีส่งผลกระทบต่อความมั่นคงและศีลธรรมของประชาชนอย่างรุนแรงไรอันจึงถูกย้ายตัวจากเรือนจำเดิมไปควบคุมตัวในโซนที่มีความมั่นคงสูงสุดที่เรือนจำกุนุงซินดูรในจังหวัดชวาตะวันตกเพื่อรอการบังคับโทษประหารชีวิตที่ยังไม่มีการกำหนดวันเวลาที่แน่นอนตามขั้นตอนของรัฐบาลช่วงกลางเดือนสิงหาคมปี 2021 เกิดเหตุการณ์ความรุนแรงที่เป็นข่าวดังไปทั่วอินโดนีเซียเมื่อไรอันถูกทำร้ายร่างกายอย่างหนักภายในเรือนจำกุนุงซินดูรโดยคู่กรณีของเขาคือบาฮาบินสมิธนักเทศหัวรุนแรงที่มีอิทธิพลสูงในกลุ่มเคร่งศาสนาและถูกจำคุกในคดีทำร้ายเยาวชนความขัดแย้งเริ่มต้นจากปัญหาเรื่องเงิน10 ล้านรูเปียห์ที่ไรอันติดค้างบาฮาจนเกิดการโต้เถียงกันอย่างรุนแรงบริเวณพื้นที่ส่วนกลางของเรือนจำเหตุการณ์บานปลายเมื่อบาฮาและกลุ่มผู้ติดตามรุมทำร้ายไรอันจนได้รับบาดเจ็บสาหัสเขาถูกต่อยและเตะเข้าที่ใบหน้าและลำตัวอย่างแรงจนมีแผลแตกชะกันเหนือคิ้วและใต้ดวงตาอย่างรุนแรงรวมถึงมีอาการอาเจียนเป็นเลือดและใบหน้าบวมช้ำอย่างหนักจนจำเขาเดิมแทบไม่ได้ภาพถ่ายสภาพใบหน้าที่พังยับเยินของเขาถูกเผยแพร่ออกสู่โลกออนไลน์และกลายเป็นประเด็นวิพากษ์วิจารณ์ถึงมาตรการความปลอดภัยภายในเรือนจำมั่นคงสูงแม้ทนายความของเขาจะพยายามแจ้งความดำเนินคดีแต่ต่อมาทางการเรือนจำได้เผยแพร่ภาพทั้งสองคนถ่ายรูปร่วมกันเพื่อยืนยันว่าได้ปรับความเข้าใจกันแล้วท่ามกลางกระแสข่าวว่าไรอันต้องยอมยุติเรื่องราวเพราะความเกรงกลัวต่ออิทธิพลของบาฮาในเรือนจำปัจจุบันไรอันที่อายุ 48 ปียังคงถูกคุมขังอยู่ในแดนประหารของเรือนจำกุนุงซินดูรซึ่งเป็นสถานที่คุมขังนักโทษในคดีร้ายแรงและมีการรักษาความปลอดภัยระดับสูงสุดหลังจากเหตุการณ์ปะทะกับบาฮาพฤติกรรมของเขาเปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัดจากการเป็นคนช่างพูดและชอบทำกิจกรรมกลายเป็นคนเก็บตัวเงียบและไม่ค่อยมีปฏิสัมพันธ์กับนักโทษคนอื่นเขาใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่ในห้องขังแคบๆภายใต้การดูแลที่เข้มงวดสุขภาพร่างกายของเขาเริ่มทรุดโทรมลงตามอายุที่มากขึ้นและความเครียดจากการถูกคุมขังมานานกว่า 13 ปีแหล่งข่าวภายในระบุว่าเขามักจะมีอาการซึมเศร้าและวิตกกังวลเกี่ยวกับวันประหารชีวิตที่ยังไม่มีความชัดเจนเนื่องจากรัฐบาลอินโดนีเซียยังไม่ได้ระบุวันเข้าลานประหารในคดีฆาตกรรมของเขาโดยส่วนใหญ่ทางการจะให้ความสำคัญกับนักโทษคดียาเสพติดเป็นลำดับต้นๆทำให้เขายังคงต้องใช้ชีวิตอยู่ในสภาพที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออกเพื่อรอคอยคำสั่งสุดท้ายจากกระทรวงยุติธรรมว่าจะมีประหารชีวิตของเขาเมื่อไหร่ถ้าคุณชอบการเล่าเรื่องคดีอาชญากรรมแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนช่องย้อนรอยข่าวดังไว้ด้วยนะครับเพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดทุกคดีสำคัญที่เราจะนำมาเล่าให้ฟังใหม่ในคดีถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ